ก็จะบังเกิดความรู้ความเข้าใจในพระสัทธรรมคำสอนเหล่านั้น เมื่อเป็นที่เข้าใจได้ถูกต้องเฮาก็จะช่วยกันนำพระธรรมคำสอนเหล่านั้นมาประพฤติปฏิบัติเมื่อประพฤติปฏิบัติแล้วก็จะก่อให้เกิดประโยชนะตั้งจิตตั้งใจตั้งสติปัญญาปารมีธรรมเมื่อได้ประพฤติปฏิบัติแล้วก็จะก่อให้เกิดเป็นผลตรงนี้ก็ก่อให้เกิดอย่างน้อยก็ทำให้ผู้ฟังนั้นได้เกิดสติปัญญาสุดสุสังละพะเตปัญญังการฟังตีดี การมีสติปัญญา พิจารณาถึงเนื้อหาสาระธรรมเหล่านั้นก็จะก่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจแล้วก็จะเป็นความที่มีจิตใจแช่มชื่นเบิกบานโดยพลานิสงส์ของการได้รู้การก็ได้เข้าใจการได้ประพฤติปฏิบัติในพระธรรมต่างหลายเหล่านั้นเมื่อได้ประพฤติปฏิบัติจนเกิดความเข้าใจแล้วก็จะได้ช่วยกันนะเอาพระธรรมคำสอนเหล่านั้นไปเผยแผ่ไปไปบอกหรืออย่างน้อยก็ได้ประพฤติเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่คนต่างหลายได้หันเมื่อคนต่างหลายได้หันอย่างน้อยเฮาก็ได้ชี้แจงได้บอกได้กล่าวว่าผลการประพฤติปฏิบัติธรรมมันเป็นความดีงามเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีได้ยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นได้เป็นแบบอย่างเรียกว่าเป็นคุณงามความดีเป็นกลิ่นหอมที่เกิดจากการประพฤติปฏิบัติได้ฟุ้งกระจายไปคือคนทั้งหลายได้รู้ว่าบุคคลคนนี้เป็นคนดีเป็นคนที่น่านับถือเป็นคนมีเกียรติแล้วก็สิ่งหนึ่ง อันจะเกิดตัวมาหลังจากที่ได้ประพฤติปฏิบัติได้เป็นตัวอย่างได้เป็นแบบอย่างได้เป็นบุคคลที่คนทั้งหลายนับหน้าถือตาเพราะคุณงามความดีบุคคลที่ได้ถูกนับถือถูกยกย่องเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะเกิดจากการปฏิบัติธรรมนั้นบุคคลคนนั้นเมื่อได้เป็นถึงลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าได้มีกำลังปัญญามีกำลังกายมีกำลังสติปัญญาที่จะเชิญชวนจักจวนเป็นผู้นำในการที่จะให้คนทั้งหลายได้มาร่วมบุญร่วมกุศลหรือเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณเป็นผู้นำที่จะนำทางมัคคะนายกนะเป็นผู้นำต่างศีลต่างธรรมแล้วก็จะก่อให้เกิดพลังสามัคคีขึ้นเมื่อมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในทางพระพุทธศาสนาบุคคลผู้นี้ในฐานะที่เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงคนนับหน้าถือตาก็จะจะเอ่ยสิ่งใดคนต่างหลายก็เชื่อเพราะเชื่อนั้นเชื่อจากการประพฤติปฏิบัติในทางที่ถูกต้องเชื่อที่บุคคลคนนั้นได้เป็นตัวอย่างที่ดีได้เป็นคนดีได้เป็นที่นับหน้าถือตาอันเกิดจากข้อวัดปฏิบัติธรรมเป็นในเรื่องที่ดีอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เฮาท่านทั้งหลายนะเกิดจากการสะสมบารมีธรรมเกิดจากการฟังฟังธรรมจากครูบาอาจารย์เกิดจากการศึกษาเราเรียนเกิดจากการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมในทางที่ถูกต้องที่เป็นไปตามคำนองครองธรรมที่เป็นไปตามคำสอนของครูบาอาจารย์เป็นไปตามพระธรรมคำสอนที่พระพุทธองค์ได้ทรงสอนไว้อันนี้ก็เกิดได้
กับท่านสาธุชนทุกท่านเนอะบอกว่าจะอยู่ที่ไหนเมื่อได้ฟังน้ำธรรมคำสอนแล้วก็ได้ประพฤติปฏิบัติในทางที่ถูกต้องที่เฮาได้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมในทางที่ถูกต้องเพราะเฮาได้ยินได้ฟังมานักเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็เกิดความรู้ตามที่ว่ามาท่านสาธุชนทั้งหลายนะบุคคลทุกคนในโลกนี้มีความปรารถนามีความน่าใคร่น่าพอใจในการที่เป็นของที่หาได้ยากในโลก5ประการนะเราก็จะหันว่าเป็นสิ่งที่เป็นความจริงคนตั้งหลายในโลกนี้มีความปรารถนามีความพอใจมีความต้องการของที่หาได้ยาก5ประการอันได้แก่อายุวันนะสุขยศและก็สวรรค์อายุวันนะสุขยศสวรรค์5สิ่ง5ประการนี้ทุกคนมีความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะมีอายุยืนปรารถนาที่จะมีวันนะผ่องใสมีชื่อเสียงมีเกียรติยศปรารถนาที่จะให้ตัวเองนั้นมีความสุขปรารถนาที่ให้ตัวเองนั้นเป็นผู้มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นที่ไว้หน้านับหน้าถือตาของคนทั้งหลายและก็ปรารถนาอยากจะไปปฏิสนธิเป็นอุบัติอุบัติเกิดขึ้นในสวงสวรรค์ปรารถนาที่จะให้ความเป็นอยู่ของตนเองนั้นดีขึ้นธรรมะถึง5ประการนี้หมู่เฮาท่านทั้งหลายบ่ได้กล่าวว่าจะมีได้โดยการอ้อนวอนโดยการสร้างความปรารถนาถ้าการจะได้ธรรมะ5ประการนี้จะมีได้โดยการอ้อนวอนหรือเพียงตั้งความมุ่งมั่นปรารถนาเอาไว้เชื่อว่าภายในโลกนี้ก็พลาดขาดบ่ได้ทุกคนจะต้องได้เหมือนเดียวกันหมดในทางพระพุทธศาสนานั้นได้กล่าวว่าอริยสาวกผู้ปรารถนาอายุบ่ควรจะอ้อนวอนหรือมัวเพลิดเพลินกับอายุเพราะหันแก่อายุแต่อริยสาวกผู้ปรารถนาอายุพึงดำเนินตามข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่ออายุเพราะข้อปฏิบัติอันเป็นไปเพื่ออายุที่ดำเนินตามแล้วนั้นจึงจะเป็นไปเพื่อการได้อายุอริยสาวกนั้นก็จะได้เป็นผู้ได้อายุบอกว่าจะเป็นของทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ข้อความตรงนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันเป็นพุทธดำรัสที่พระพุทธองค์ว่าไผก็แล้วแต่โดยเฉพาะพระอริยสาวกทั้งหลายถ้ามีความมุ่งมั่นปรารถนาอายุพระพุทธองค์บอกว่าจะต้องปฏิบัติจะต้องประพฤติปฏิบัติเพื่อที่จะให้มีอายุยืนยาวถ้าเป็นเพียงแค่ต้องการแต่บ่ได้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมในต่างที่จะให้มีอายุยืนบุคคลทั้งหลายบ่ว่าจะเป็นพระอริยสาวกหรือมนุษย์ก็บ่สามารถที่จะให้มีอายุยืนได้เพราะว่าจะเป็นอายุที่เป็นของทิพย์หรือเป็นอายุของมนุษย์เพราะฉะนั้นตรงนี้ยืนยันให้เฮาท่านทั้งหลายได้กล่าวว่าธรรมะ5ประการที่ว่ามาอันได้แก่อายุวันนะยศสวรรค์สุขพระพุทธองค์บอกว่าบ่ควรที่จะอ้อนวอนหรือ
มัวเพลิดเพลินกับอายุวรรณะสุขยศสวรรค์นั้นเพราะการได้อายุได้วรรณะได้สุขได้ยศได้สวรรค์มานั้นจะต้องได้มาด้วยการปฏิบัติประพฤติปฏิบัติด้วยตัวเองบ่ได้มาเพราะเพียงแค่อ้อนวอนหรือตั้งความมุ่งมั่นปรารถนาต่ออันจะต้องลงมือปฏิบัติจะต้องลงมือปฏิบัติการได้ลงมือปฏิบัติเพื่อที่จะก่อให้เกิดผลมีอายุมีวรรณะมีความสุขมียศมีสวรรค์นั้นต้องแลกด้วยสติปัญญาต้องแลกด้วยกำลังกายต้องแลกด้วยกำลังใจจึงจะเป็นที่ถูกต้องแต่ถ้าหากว่าบุคคลคนใดบอกว่าจะเป็นพระอริยะหรือเป็นบุคคลมนุษย์ทั่วไปถ้าต้องการอายุต้องการวรรณะต้องการจะมีความสุขต้องการยศถาบรรดาศักดิ์ต้องการสวรรค์บุคคลคนนั้นก็จะต้องได้กระทำด้วยกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาของตัวเองในทางที่ถูกต้องเป็นความหันติถูกต้องเป็นความประพฤติที่ถูกต้องโดยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตอันนี้มีโอกาสที่จะทำได้แต่ถ้าเป็นไปเพียงแค่อ้อนวอนเป็นไปเพื่อตั้งความปรารถนาไว้ต่ออันก็บ่สามารถที่จะให้มีอายุมีวรรณะมีความสุขมียศมีสวรรค์ตามความปรารถนาของตัวเองได้อันนี้เป็นพุทธดำรัสที่พระพุทธองค์ได้กล่าวไว้คือเฮาเจ้าพุทธท่านทั้งหลายได้พินิจพิจารณาในเบื้องต้นก็คงจะได้กล่าวถึงเรื่องอายุก่อนอายุนั้นความหมายก็คือเวลาที่ดำรงชีวิตอยู่เวลาชั่วชีวิตช่วงเวลานับตั้งแต่เกิดหรือตั้งแต่มีมาจนถึงเวลาที่กล่าวถึงหรือสั้นๆก็คือช่วงเวลาแห่งชีวิตหรือช่วงชีวิตตั้งแต่เกิดมาแต่อายุที่เป็นกรรมเดิมในภาษาบาลีความหมายลึกลงไปก็หมายถึงว่าเนื้อตัวของชีวิตหรือพลังที่เป็นแก่นของชีวิตก็ได้ก็คือหมายถึงความว่าพลังที่ทำให้ชีวิตสืบต่อดำเนินไปหรือพลังที่ช่วยให้องค์ประกอบต่างๆของชีวิตเจริญงอกงามขึ้นได้โดยเหตุนี้ความหมายจากภาษาบาลีหลายแห่งอายุจึงหมายถึงความมีชีวิตยืนยาวหรือการเป็นผู้สืบต่อไปได้ยาวนานอายุยืนก็เป็นกรรมที่เฮาได้ใจกันเพราะฉะนั้นความหมายของอายุก็คือเวลาที่ดำรงชีวิตอยู่เวลาชั่วชีวิตตั้งแต่เฮาเกิดมาจนถึงเฮาสิ้นชีวิตเรียกว่าเป็นอายุเพราะฉะนั้นการที่จะมีอายุก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอายุเป็นตัวนำเป็นแกนเป็นพื้นฐานรองรับคุณสมบัติอย่างอื่นตลอดถึงทุกสิ่งทุกอย่างเรียกว่าเป็นตัวนำเป็นแกนเป็นพื้นฐานรองรับคุณสมบัติอย่างอื่นๆเพราะว่าต่อเมื่อยังมีอายุมีชีวิตเป็นไปอยู่คุณสมบัติอย่างอื่นๆบ่ว่าจะเป็นวรรณะเป็นความสุขเป็นยศแล้วก็เป็นความไร้โรคเป็นต้น
ก็จะมีได้และจึงจะบังเกิดขึ้นแก่ผู้นั้นได้ก็เพราะฉะนั้นอายุก็คือพลังขับเคลื่อนชีวิตและก็ความมีชีวิตยืนยาวเพราะฉะนั้นความที่มีอายุยืนยาวจึงเป็นธรรมะข้อแรกที่คนทั้งหลายมีความมุ่งมา่ปรารถนาท่านสาธุชนทั้งหลายข้อวัดปฏิบัติที่จะทำให้มีอายุยืน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือปฏิปทาอันเป็นไปเพื่อการให้มีอายุหรือการได้อายุนั้นท่านจำแนกออกเป็นสองด้านด้านที่หนึ่งก็คือส่วนร่างกายหรือที่เราเรียกว่าเป็นรูปธรรมกับแห่งด้านหนึ่งก็เป็นทางด้านจิตใจหรือเป็นฝ่ายนามธรรมทางด้านรูปธรรมอายุย่อมอาศัยความมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงมีสุขภาพดีบ่มีโรคร้ายเบียดเบียนหรือมีโรคเบาบางการฮู้จักบำรุงร่างกายอย่างบัดใจปรนเปรอการระมัดระวังรักษาสุขภาพการป้องกันและก็การบำบัดโรคการฮู้จักบริโภคปัจจัยเรียกว่าปัจจัย4และปฏิบัติต่อสิ่งแวดล้อมโดยการใช้ปัญญาอย่างที่เรียกว่าเป็นโยนิโสมนสิการอันนี้เป็นเรื่องที่เราได้คนที่มีอายุยืนได้ประพฤติปฏิบัติกันในเรื่องของด้านรูปธรรมก็คือการมีร่างกายแข็งแรงมีสุขภาพดีบ่มีโรคร้ายเบียดเบียนหรือมีโรคเบาบางการฮู้จักบำรุงร่างกายอย่างพอดีบัดใจอย่างปลนเปลือการระวังรักษาสุขภาพการป้องกันและก็การบำบัดโรคการฮู้จักบริโภคปัจจัย4และปฏิบัติต่อสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับตัวเฮาโดยใช้ปัญญาพิจารณาอย่างแยบคายอันนี้เป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพทางด้านร่างกายในทางพระพุทธศาสนาท่านมองหันความสำคัญของการรักษาสุขภาพทางกายเพื่อที่จะดำรงอายุไว้โดยถือว่าเป็นส่วนประกอบอย่างหนึ่งของชีวิตที่ดีในระดับที่เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิเรียกว่าสมาธิเรียกว่าทิฏฐิธรรมิกทะประโยชน์ทิฏฐิธรรมิกทะประโยชน์ก็คือประโยชน์ในปัจจุบัน ตัวอย่างพุทธโอวาทที่ประทานแก่พระเจ้าแผ่นดินแคว้นโกศลพระพุทธองค์นั้นได้กล่าวในเรื่องนี้แก่พระเจ้าประเสนทิโกศลซึ่งพระเจ้าประเสนทิโกศลนั้นมักจะเสวยพระกายอาหารมากเมื่อไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก็มีการประทับนั่งที่อึดอัดทั้งพระวรกายก็อุ้ยอ้ายพระพุทธองค์ทรงประสงค์จะอนุเคราะห์จึงตรัสแนะนำโดยพุทธโอวาทซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็มีความหมายว่าคนที่มีสติอยู่ตลอดเวลารู้จักประมาณในการบริโภคย่อมมีเวทนาเบาบางแก่จ้าครองอายุอยู่ได้เมินอันนี้เป็นพุทธดำรัสที่พระพุทธองค์ได้ตรัสสอนแก่พระเจ้าประเสนทิโกศลพระเจ้าแผ่นดินแคว้นโกศลบอกว่าคนที่มีสติอยู่ตลอดเวลาฮู้จักประมาณในการบริโภคย่อมมีเวทนาเบาบาง
แก่ช้านะแก่จ้าครองอายุได้ยืนนานครองอายุได้เมินก็สรุปแล้วตรงนี้ก็คือคนที่มีสติเนี่ยจะรู้จักในการบริโภคก็คือบริโภคมานักเมื่อบริโภคมานักแล้วความปวดเนื้อปวดตัวปวดแข้งปวดขาก็จะเบาบางบุคคลคนนั้นดูจะมีใบหน้าอ่อนวัยแล้วก็จะมีอายุยืนยาวเป็นสรุปพระดำรัสที่พระพุทธองค์ได้ตรัสแก่พระเจ้าประเสนาธิโกศลพระเจ้าประเสนาธิโกศลได้หันประจายหนุ่มคนหนึ่งได้บอกให้ประจายคนหนุ่มซึ่งเป็นทหารคนสนิทที่ได้เสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยกันแล้วก็บอกให้ประจายคนนั้นว่าจำคาถานี้ไว้เนอะแล้วก็คอยกล่าวตักเตือนในเวลาที่เสวยพระกยาหารทุกครั้งเป็นเครื่องเตือนสติฮือทรงยับยั้งที่บ่ฮือเสวยเกินประมาณต่อมาบ่เมินเต่าใดพระเจ้าประเสนาธิโกศลก็มีพระวรากายกระปี้กระเป๋าทรงสามารถวิ่งจับม้าจับกวางได้มีพระดำรัสชื่นชมพระมหากรุณาของพระพุทธเจ้าว่าได้ทรงอนุเคราะห์พระองค์ทางด้านประโยชน์ที่มองหันและประโยชน์ที่บ่สามารถมองด้วยสายตาได้พุทธดำรัสที่ย้ำอยู่เสมอก็คือได้ฮือกรรมแนะนำฮือบริโภคสิ่งต่างๆโดยการพิจารณาการกินการใจโดยคำที่นึกถึงคุณค่าที่แท้จริงของสิ่งนั้นเพื่อฮือพอดีก็จะบ่เกิดโทษแต่ฮือเป็นคุณเป็นประโยชน์เป็นเครื่องส่งเสริมชีวิตที่ดีงามเช่นการกินอาหารบ่ใจหันแก่ความสนุกสนานมัวเมาแต่เพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายให้เป็นอยู่อย่างผาสุกสามารถดำเนินชีวิตที่ดีชีวิตที่งามชีวิตที่ประเสริฐได้ใจเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยเพื่อป้องกันความหนาวความร้อนของลมของแดดคุ้มภัยพักผ่อนใจชีวิตส่วนตัวเป็นต้นบ่ได้เป็นไปเพื่อความฟุ้งเฟ้อแข่งขันหรือเมาเกียรติยศอวดข่มภัยคนใดคนหนึ่งทำให้ตนได้คุมสติปัญญาได้ปฏิบัติข้อวัดปฏิบัติที่ถูกต้องเรียกว่ามีนิสรณปัญญาก็คือมีปัญญาที่ทำชีวิตให้เป็นอิสระหรือมีปัญญาพาไปสู่ความรอดหรือมีปัญญาสำหรับปลดปล่อยตัวให้เป็นอิสระถ้าสามารถปล่อยตัวให้เป็นอิสระได้แล้วก็นับว่ามีความพร้อมมีคุณสมบัติเป็นพื้นฐานที่จะช่วยปลดปล่อยให้คนอื่นต่อไปได้เป็นอย่างดีหากชีวิตของตัวเองเป็นไปอย่างสะดวกสบายเป็นไปที่ถูกต้องตามทำนองของธรรมเราก็สามารถที่จะแนะนำเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างคนอื่นได้เรียกว่าเมื่อชีวิตมีความอิสระปลอดโปร่งปราศจากความบีบคั้นก็ย่อมเกื้อกูลแก่การมีอายุจะดำรงคงอยู่ได้ยืนนานอันนี้เป็นแนวทางที่พระพุทธองค์ได้ทรงสอนไว้เนิ่นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้มีพระพุทธพจน์ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้แสดงข้อปฏิบัติที่เกื้อกูลแก่
การมีอายุยืนยาวธรรมะที่ช่วยให้อายุยืนมี5ประการประการที่สัปปายะการีสร้างสัปปายะทำอะไรอย่างก็ได้เพื่อเป็นที่สบายเกื้อกูลแก่สุขภาพอันนี้เป็นประการที่เรียกว่าสัปปายะการีการสร้างความสบายทำอะไรอย่างที่ให้มันเป็นที่สบายเกื้อกูลแก่สุขภาพอันนี้เรียกว่าสัปปายะการี อันที่สัปปาเยมัตตัญญูแม้ในสิ่งที่สบายนั้นก็หู้จักประมาณทำแต่พอดีอันนี้สำคัญสถาญาติโยมการทำความสบายให้แก่ตัวเก่าเพื่อให้เป็นที่เกื้อกูลแก่ความสุขภาพบางทีถ้าปฏิบัติข้อนี้นักเกินไปก็เป็นสาเหตุที่ทำให้อายุสั้นก็เป็นไปได้อย่างเช่นการพักผ่อนการนอนหลับเฮาถือว่าการนอนหลับเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดการพักผ่อนอยู่ในบ้านที่เย็นสบายเรียกว่าสัปปายะการีการสร้างความสบายสร้างความร่มรื่นสร้างความเยือกเย็นสร้างความสุขแต่ถ้าเราทำอย่างอันถึงวันโดยที่บ่ไปถูกแดดโดยที่บ่ได้ออกกำลังกายก็ทำให้เกิดความบ่สบายขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นข้อที่2จึงรองรับมาว่าสัปปาเยมัตตัญญูแม้ในสิ่งที่สบายนั้นก็หู้จักประมาณทำแต่พอดีมัชฌิมาปฏิปทาอันนี้เป็นข้อที่2ข้อที่3ปณีตะโภชีบริโภคสิ่งที่ย่อยง่ายเกี้ยวให้ละเอียดอันนี้สำคัญในศรัทธาญาติโยมบางคนติดพฤติกรรมกินเวยกินมุมมามกินบะเกี้ยวอันไหนลำตักใส่แต่ไปนักตีต้องแล้วก็เมื่อนักตีต้องก็ทำให้ เวลาบ่หิวหรือหิวน้อยเวลาหิวน้อยแล้วกินเข้าไปร่างเกินความต้องการของร่างกายนะเกินความจำเป็นความต้องการของร่างกายก็จะทำให้บรรดาสิ่งที่เขากินเข้าไปนั่นกลายเป็นน้ำตาลกลายเป็นไขมันทำให้อ้วนเมื่อทำให้อ้วนแล้วก็ย่อมจะเกิดความลำบากให้แก่ร่างกายเหมือนกับที่ได้กล่าวมาก็คือพระเจ้าประเสนาธิโกศลพระเจ้าแผ่นดินแคว้นโกศลเป็นคนกินข้าวลำแล้วก็เวลาไปนั่งฟังธรรมก็นั่งรับพระพุทธเจ้าได้มีความฮักต่อพระเจ้าประเสนาธิโกศลก็จึงได้ตรัสบอกคือการรับประทานหรือการบริโภคการเสวยพระกยาหารคือเสวยแต่พอดีเมื่อเสวยแต่พอดีทำให้ร่างกายแข็งแรงบาดเจ็บป่วยแล้วก็มีอายุยืนตยพระเจ้าประเสนาธิโกศลเคารพเจียวฟังพระพุทธเจ้าก็ได้สั่งลูกน้องคนสนิทบอกว่าเวลาทำการบริโภคอาหารอยู่เสวยอาหารอยู่ต้องช่วยเตือนช่วยนับ
ว่าเฮากินเข้าไปกี่กรรมพอครบจำนวนแล้วก็ต้องวางจรวางทุกสิ่งวางทุกอย่างเมื่อได้ปฏิบัติเป็นลักษณะแบบนี้ก็ทำให้พระองค์นั้นมีน้ำหนักลดลงเมื่อมีน้ำหนักลดลงก็ทำให้วิ่งทำให้เดินคล่องแคล่วก็เกิดความสุขใจความสบายใจอย่างเป็นต้นเพราะฉะนั้นการบริโภคอาหารที่ย่อยง่ายถ้าเป็นเนื้อสัตว์ก็คือพวกปลานะถ้าเป็นเนื้อสัตว์ก็เป็นพวกปลาก็เป็นสิ่งที่ย่อยง่ายแต่ถ้าเป็นเนื้อก็ย่อยค่อนข้างยากประการที่สี่กาลจารีปฏิบัติตนให้เหมาะในเรื่องเวลาฮู้จักการจัดเวลาทำพอดีเวลาความหมายข้อนี้ที่จะทำให้อายุยืนก็เรื่องการปฏิบัติตนให้พอเหมาะในเรื่องเวลาคำว่าเรื่องเวลานี้ก็คือตรงเวลาศรัทธาญาติโยมกินข้าวเจ้าตื่นมาแล้วจะไปฟังกินเตื้อกินข้าวเจ้าก็ต้องประมาณ7 โมงกินข้าวแม่ตอนก็ตั้งแต่ประมาณ11 โมงเกิ่งไปจนถึงเที่ยงเกิ่งเข้าอาหารเย็นก็ฮือกินก่อนทุ่มกินพอประมาณกินจะไปนักถ้าประพฤติปฏิบัติอย่างเป็นประจำเรียกว่าตรงเวลานอนก็ตรงเวลากินก็ตรงเวลาทำการทำงานก็ตรงเวลากาลจารีปฏิบัติตนให้เหมาะในเรื่องเวลาอันนี้ถือว่าเป็นข้อที่สี่ทำให้คนที่มีอายุยืนถ้าหากว่าคนไหนบ่ได้ทำประพฤติปฏิบัติตามกาลเวลาวันนี้กินข้าวเจ้า7 โมงวันพุธกินข้าวเจ้า8 โมงวันฮือกินข้าวเจ้า6 โมงหรือตี 5อย่างนี้เป็นต้นอาหารกลางวันก็เหมือนเดียวกันอาหารเย็นก็เหมือนเดียวกันอาหารเย็นนักโภชนาการเปิ้นได้เตือนบอกว่าแมลงเฮากินเข้าไปแล้วเฮาไม่ได้ไปใช้พลังงานอย่างมีแต่นอนเมื่อนอนแล้วก็ทำให้ไขมันไปสะสมพอกพูนน้ำหนักขึ้นเพราะฉะนั้นอาหารตอนแมลงนี้ถ้าบ่จำเป็นก็บ่ต้องกินก็กินให้พอดีกินบ่นักก็ถือว่าปฏิบัติข้อวัดปฏิบัติข้อนี้อย่างสม่ำเสมอก็จะทำให้อายุยืนนะตามที่กล่าวมาข้อสุดท้ายพรหมจารีฮู้จักถือพรหมจรรย์นะฮู้จักถือพรหมจรรย์ตามควรคำว่าพรหมจรรย์ก็คือการเว้นจากการเสพกามนะก็เป็นข้อสุดท้ายข้อที่5จะต้องเว้นจากการเสพกามการประพฤติปฏิบัติธรรมนอนวัดแล้วก็คณะที่นอนวัดก็พยายามฝึกจิตฝึกใจถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าฮู้จักถือพรหมจรรย์ตามควรท่านสาธุชนทั้งหลายแม้ว่าการบริหารคือการปฏิบัติตนในด้านกายจะเป็นสิ่งสำคัญแต่กายก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิตที่ว่ามานี้ถึง5 ประการนี้เป็นการบริหารคือปฏิบัติตนในทางด้านกายแต่ว่ากายก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิตนั้นประกอบไปด้วยรูปและก็นามต้องมีทั้งกายและก็จิตจึงจะมีชีวิตอยู่ได้และกายกับจิตนั้นย่อมสัมพันธ์ต้องอาศัยส่งผลซึ่งกันและกันใน
ในการที่จะมีอายุยืนนอกจากจะระวังรักษาและบำรุงร่างกายแล้วก็จะต้องมีข้อปฏิบัติทางด้านจิตใจตัวเองคือจะต้องหู้จักระวังรักษาบำรุงจิตใจของตัวเก่าเครื่องระวังรักษาบำรุงจิตใจก็คือคุณธรรมนั่นเองการฝึกอบรมจิตใจและก็การเจริญปัญญาในบรรดากุศลธรรมที่เกื้อกูลแก่อายุนั้นข้อที่มีผลนักโดยตรงอันได้แก่เมตตาและก็กรุณาคือความฮักความปรารถนาดีมีไมตรีคิดจะช่วยเหลือเกื้อกูลปราศจากความพยาบาทความอาฆาตคิดร้ายนะคิดร้ายแล้วก็ยังบ่พอนะก็จำเป็นจะต้องเรียกว่ามีความเมตตากรุณาแล้วนอกจากที่จะคิดมีความปรารถนาดีมีไมตรีคิดจะช่วยเหลือเกื้อกูลปราศจากความพยาบาทอาฆาตคิดร้ายผูกใจเจ็บแค้นดำรงในอวิหิงสาคือปราศจากเรียกว่าปราศจากวิหิงสาบ่ข่มเหงเบียดเบียนผู้อื่นบ่คิดร้ายต่อมุ่งทำลายบ่คิดร้ายมุ่งทำลายดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าการที่บุคคลละปาณาติบาตเว้นขาดจากการทำลายชีวิตวางทันดะวางศาตรามีความละอายต่อบาปประกอบด้วยเมตตาใฝ่ใจช่วยเหลือเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งปวงนี่คือข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อความมีอายุยืนความฮักความเมตตาความมีไมตรีย่อมส่งเสริมความมีอายุยืนทั้งแก่ตัวเก่าและก็คนอื่นสำหรับตัวเฮาเองนั้นเมื่อมีเมตตาจิตใจก็ผ่องใสสดชื่นเบิกบานระบบต่างๆในร่างกายก็บ่ตึงเครียดทำงานคล่องแคล่วเบาสบายช่วยให้มีสุขภาพดีเมื่อต่างคนต่างก็ฮักใคร่บ่เบียดเบียนกันบ่ทำร้ายกันต่างก็มีชีวิตอยู่ได้ยืนยาวเท่ากับการช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้มีอายุยืนไปตัวยิ่งกว่านั้นเมื่อมีเมตตามีกรุณาหันมาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อุดหนุนส่งเสริมส่งเสริมกันและกันคนที่สมควรได้รับความช่วยเหลือก็มีคนช่วยเหลือเช่นคนที่ขาดแคลนก็ได้รับการแบ่งปันโดยการให้อาหารปัจจัยยังชีพอย่างอื่นๆเมื่อคนคัดสนยากไร้อ่อนแอได้รับอาหารและก็ปัจจัยเครื่องยังชีพอื่นๆก็ทำให้เป็นอยู่มั่นคงทำให้เป็นอยู่ได้แล้วก็กลายเป็นคนแข็งแรงก็เท่ากับว่าได้รับการต่ออายุให้ยืนยาวหรือทำอายุยืนยาวมั่นคงนั่นเองเมื่อพระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้ว่าเมื่อพระภิกษุผู้เว้นจากการประกอบศิลปวิทยาเพื่อหาเลี้ยงชีพเพราะทำหน้าที่ดำรงและก็สืบทอดธรรมในหมู่มนุษย์ก็ได้รับการอุดหนุนโดยปัจจัยที่มีภัตตาหารเป็นต้นก็ทำให้ได้รับการถวายอายุให้สามารถบำเพ็ญกิจของผู้ดำรงและก็สืบทอดธรรมอยู่ได้ตลอดไปส่วนต่างฝ่ายผู้ฮื้อ
หรือผู้บำรุงอุดหนุนนั่นก็ชื่อว่าได้ประกอบคุณงามความดีได้ประกอบคุณงามความดีที่เป็นกุศลกรรมซึ่งทำให้เกิดความปีติยินดีและความมีจิตใจเบิกบานผ่องใสเป็นพลังส่งเสริมอายุสามารถช่วยคนที่มีอายุยืนอยู่แล้วให้มีอายุยืนยาวได้เมื่อ ได้อายุแก่ผู้อื่นแล้วเมื่อให้อายุแก่คนอื่นแล้วตนเองก็เป็นผู้ได้อายุด้วยเช่นเดียวกันพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้หลายแห่งเป็นต้นว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายผู้ให้เมื่อให้อาหารชื่อว่าให้ฐานะสังห้าประการแก่ผู้รับคือให้อายุให้วรรณะให้สุขให้พละให้ปฏิภาณคันได้อายุแล้วก็เป็นผู้มีส่วนได้อายุอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายเมื่อคนทั่วไปหรือคนส่วนใหญ่มีไมตรีจิตฮักใคร่ปรารถนาดีต่อกันกระแสจิตเมตตาก็จะแผ่เอิบอาบซึมซาบกระจายไปทั้งทั่วสังคมบันดาลให้เกิดความสุขรู้สึกร่มเย็นแผ่ปกคลุมอยู่แล้วจะไปไหนทำเรื่องอะไรหยังก็บ่ต้องคอยเสียวสะดุ้งหวาดระแวงในภาพเช่นนี้ชีวิตด้านกายก็ปลอดภัยจิตใจก็มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงก็เป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นการที่ได้ได้เอ่ยในวันนี้ก็เพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจในส่วนการพัฒนาตัวเฮาให้มีอายุยืนท่านสาธุชนทั้งหลายเมื่อคนส่วนใหญ่เป็นคนมีไมตรีจิตฮักใคร่ปรารถนาดีต่อกันกระแสจิตเมตตาก็แผ่เอิบอาบซึมซ่านกระจายไปทั่วทั้งสังคมบันดาลให้เกิดความสงบสุขความรู้สึกร่มเย็นแผ่ปกคลุมทั่วไปจะไปไหนจะทำอะไรหยังก็บ่ต้องคอยเสียวสะดุ้งหวาดระแวงในสภาพเช่นนี้ชีวิตด้านกายก็จะปลอดภัยจิตใจก็มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์นับว่าเป็นสุขภาพอุดมคติของเรียกว่าเป็นสภาพอุดมคติสังคมที่ทางพระศาสนาจะชี้แนะให้คนนึกถึงเพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนให้ปากันประพฤติธรรมซึ่งหากเปลี่ยนไปได้เช่นนี้คนตั้งหลายก็จะย่อมจะมีอายุยืนยาวทั่วไปและจะมีอายุยืนยาวนักยิ่งขึ้นได้ผลยิ่งกว่าการชูเอายาชูกำลังที่เป็นซื้อมาขยายชีวิตซึ่งก็เป็นเรื่องที่เฮาท่านทั้งหลายต้องดูแลร่างกายของเฮาให้อยู่ได้อย่างใดก็ตามแม้ว่าความมีอายุยืนจะเป็นสภาพที่น่าปรารถนาอย่างยิ่งแต่ในทางธรรมท่านบ่ได้ถือว่าความมีอายุยืนนั้นเป็นตัวตัดสินคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตเครื่องตัดสินคุณค่าที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ว่าระหว่างที่อายุยังทรงอยู่บ่ว่าจะสั้นหรือยาวก็ตามบุคคลได้ใช้ชีวิตนั้นอย่างใดคือได้อาศัยชีวิตนั้นก่อกรรมทำชั่วเป็นโทษหรือทำสิ่งที่งามเป็นประโยชน์พอกพูนอกุศลธรรมหรือเจริญกุศลธรรมปล่อยชีวิตให้เป็นไปตามอำนาจของอวิชชาตัณหา
หรือดำเนินชีวิตด้วยปัญญาและกรุณาชีวิตที่งอกงามด้วยกุศลกรรมอำนวยผลประโยชน์แก่ตนและกับผู้อื่นแม้จะสั้นก็ยังประเสริฐกว่าบุคคลผู้มีอายุยืนยาวแต่เป็นที่สั่งสมอธรรมและแผ่ขยายความทุกข์ความทุกข์เพราะฉะนั้นก็เฮาท่านทั้งหลาย ในฐานะที่เป็นเจ้าพุทธก็ขอได้ช่วยพิจารณาถึงกรรมที่ได้อู้มาก็คือชีวิตคือมียืนยาวเพราะว่าอายุนั้นการปั่นปอนอายุวันโนสุขังพลังอายุวันโนสุขังพลังนั่นอันดับแรกอู้ถึงอายุก่อนแล้วก็พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็ได้ใจแนวทางพระพุทธศาสนาได้ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาก็ทำให้ได้พบทางตอนเจ้าออกรับอาหารบิณฑบาตตอนบ่ายมาก็ได้ช่วยงานพระศาสนาตอนแมลงมาก็ได้ทำวัดสวดมนต์ปฏิบัติธรรมก็ถือว่าได้ยึดถือแนวทางคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นข้อวัดปฏิบัติธรรมก็ถือว่าได้สิ่งที่เฮาท่านทั้งหลายควรจะลำลึกนึกถึงคุณงามความดีของบุคคลที่ได้ยกตัวอย่างมาก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีเราจะได้ช่วยกันรักษาต่อยอดคือพระพุทธศาสนานั่นกูอยู่กับเมืองไทยไปตลอดชีวิตก็ขอฝากสารธรรมคือท่านสาธุชนได้พินิจพิจารณาถึงเรื่องราวที่ได้อู้เอ่ยมาโดยเฉพาะการที่เฮาท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตตั้งใจทำคุณงามความดีเพราะว่าในส่วนของอยู่ที่เรียกว่าได้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมในสิ่งที่ดีก็ขออนุโมทนาสุดท้ายนี้ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณงามความดีได้ปกห่มรักษาท่านสาธุชนทั้งท่านทุกท่านให้มีความสุขมีความเจริญนิราคาแคล้วจากทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งมวลขอเจริญพรอุษายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จ
จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไปแต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่างด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ขอเดินตามรอยเท้าแห่งพระแม่ไปด้วยศรัทธาไม่เสื่อมคลายขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้ดวงใจไทยทุกดวงขอพักดีขอถวายรักนี้นิรันดร์แด่พระพันปีหลวงคัมภีร์อุปาทสันติเป็นวรรณกรรมภาษาบาลีของล้านนาไทยแต่งโดยพระมหามังคละศีละวังสะพระเถระนักปราชญ์ของชาวเชียงใหม่รูปหนึ่งในสมัยของพระเจ้าสิริธรรมจักรวรรดิลกราชาธิราชหรือพระเจ้าติโลกราชรัชกาลที่11แห่งราชวงศ์มังรายเป็นพระคาถาล้วนจำนวน271คาถาคัมภีร์นี้เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายในหมู่ชนชาวล้านนามาแต่โบราณกาลทั้งพระสงฆ์สามเณรและชาวบ้านพากันสวดและฟังอุปาทสันติเพื่อกลับความร้ายให้กลายเป็นความดีมีคำเล่าว่าสมัยที่ท่านแต่งอุปาทสันตินั้นที่เชียงใหม่มีโจรผู้ร้ายและคนอันธพาลชุกชุมผิดปกติมีเหตุร้ายและสิ่งกระทบกระเทือนอยู่เสมอพระมหาเถระศีละวังสะจึงให้พระสงฆ์สามเณรและประชาชนพากันสวดและฟังอุปาทสันติเพื่อสงบเหตุร้ายทั้งมวลที่เกิดขึ้นในเมืองคณะสงฆ์วัดราชภาติการามกรุงเทพมหานครได้นำบทสวดอุปาทสันติคาถาสวดถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเนื่องในวโรกาสฉลองกาญจนาภิเษกเป็นครั้งแรกณเสนาสนะป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนคนไทยทุกท่านได้ร่วมกันสวดพระคาถานี้ถวายเป็นราชสักการะบูชาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสอันเป็นมหามงคลครั้งนี้และเพื่อยังความสุขสงบอันยิ่งใหญ่ให้แก่แผ่นดินเพื่อความสงบระงับจากภัยพิบัติทั้งปวงและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัวหมู่คณะชาวไทยและชาวโลกทั้งมวลสรัจฉังสะเสนังสะพันธุงนรินทางปริตตานุภาโวสทารักขตุติภริตวานเมตตังสเมตตาปทานตาอวิคิตจิตตาปริตตังพนันตุสักเขกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเควิมา
เนทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตทุมให้เขตเตภูมิมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยักขกันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสานทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนกาโลยัมปทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุตุทัสโสอายังธัมโมโลกันตังขินะเทสิโตมหาสันติกโรโลเกสัมปสัมปันติทายโกสัมโพปันโตปัสสมโนโพตยังคณิวารโนอาการมันจุสมโนโสกโรกวินาสโนปราจังกปมันตโนรัญโยวิจยวันตโนสัมปันนิทหโรสันโตธัมมังวังคามิปุตตะโตวันตุตยานสโยยันตสังวันเนติคุณโนตเมตัสสะตันตสุขาโรกายโสติโยโหติสัมปทาตันหังกโรมหาวิโรสัมภโลกานุกรรมปโกวัน
นตสังสารกัมมโนสัมปกามัตโตสัทธาสัมภาภิกขุสัมภาวินโทสัมปเทวะคารตตโมสัมภาสวัตริกินโนตตาโสทิงกโรตุโนวรรังธนาสัมปันโนเมธังกโรมหามุนิจุตินตโรมหาสิริสุวรรณกิริสันนิโพธิพรุปมหากายโยมหานาโทมหาพโลมหาการุณิโกสัทธามหาสันติงกโรตุโนมหาโมหตมังหันตวายโยนาโทสรนังกโรเทวาเทวมนุสสานังโลกานันจะหิตังกโรพยามามปะภาภิรุจิตโตนิโครตปริมันทโลนิโครตปังกปิมโพนโทสัทธาโสทิงกโรตุโนอาสิติรตโนเพโตติปังกโรมหามุนิปปานิทาวเตตันสถาเนทวันทัสโยจันเนวันสัตตะสหัสสานิตตวานโนเกวินายโกโลกาโลกตโรสันทาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติหันตุเปโตโกนทันโยนามนายโกสัมปธรรมเมหิอัสสมโมสัมภปารมิตาคัมโมวัสสัตตสหัสสานิอายุตัสสมเหสิโนโมเจตุโตสัมภปยาสัทธาโสติงกโรตุโนอัฏฐาสิติรัตนานิอาจุกโตจุตินทโรมันกโลนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกจัปปันนรังปิโยทัสสะหัสสะโลกธาตุโยภรันตาตาสัจจาเทติเอสะโสทิงกโรตุโนนาวุติรัตโนเปโตสุมโนนามนายโกกัญจนาจรสังกาโสนาวุติสหัสสายุโกอุเปโตปุณฑกุณเนหิสัมปสันตหิเตสโกกโรตุโนมหาสันติงอารกยัญจะสุขังสัตตาอสิติรัตโนเพโทสันติสหัสสะอายุโกเรวโตนามสัมพุทโธสัมภโลโก
ตตรมุนิตาสัสริเรเนภาตาปภามาลาอนุตตราปรันตายโยชเนนิจังสัทธาโสทิงกโรตุโนโสภิโตนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกสังสารสาคเรสันเตภะหุโมเจติทุกขโตอัตตปัญญาสารตนังอาจุกโตมหามุนิโอภาเสติติสาสัมภาสัทธาโสติงกโรตุโนอโนมัทานสิสามพุทโธเตชันสิทุรติกัมโมอันตปันนาสรตโนโอภาเสนโตสเทวเกนิพพานปาปะโกโลเกวัสสัสตสหัสสายุกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาปทุโมนามาสัมพุทโธโลกเจตโธนราสะโพอันตปัญญาสารตโนอาทิตโยววิโรจติวัสสัสตสหัสสานิอายุตัสสะมเหสิโนโสปิพุทโธการุณิโกสัทธาโสติงกโรตุโนอัตถาสิติรตโนเปโทนารโทสัมปตามโตนิรันตรังติวาราติงโยชนังภรเตปภานาวติวาสสหัสสานิทัตวาโลเกวินายโกโมเจติทุกขโตสัตเตโสภิสุทิงกโรตุโนอัตตปันนาสรตโนปทุโมตตโรมหามุนิตาสัพพกติการังสิภรันติทวาตัสโยชเนวัสสัสตสหัสสานิทัตวาโลเกมตันตโทโมเจติพันธนาสัตเตโสปิปาเลตุโนสัตตาอัตถาสิติรัตนานิอาจุขโตมหามุนิสุเมโทนามาสัมพุทโธนาวุติสหัสสายุโกตัสสะปาตติการังสิปรันติโยชนังสัทธาปาเลตุโนสัทธาพุทโธปเยหิวิวิเทหิจปัญญาสารตโนเพโทสุชาโตนามนายโกเหมวันโนมหาเวโรมหาธรรมวิโนตโนนาวติวัสสหัสสานิอายุตัสสะมเหสิโนโสปิพุทโธการุณิโกสัทธาโสติงกโรตุโนอาสิติรตโนเพโทปิยทัสสิมหามุนินาวุติวาสสหัสสานิทัตวาโลกาคณายโกโสติสัพพคุณโนเปโตสัมปโลกสุขัมปโตสัมปโตสังวินาเสนโตสัมภ
ทังสุทิงกโรตุโนอสิติรัตโนเปโทอันตถาสินราสโพวาสัสตสหัสสานิโลเกอันทาสินายโกตัสสะปะกติการังปิภรันติโยชนังสัทธานิรันตรังทิวารันติงนาโทโสติงกโรตุโนธัมมทัสสิจะสัมพุทโธอสิติหัตถโมคขโตอติโรจติเตเจนะสะเทวะสุรมานุเสวะสัสตสหัสสานิทัตวาโลเกมหายโสสัมปสันเตปโมเจติพยาราคตุโนสัทธาสิทธาโทนามสัมพุทโธสัตติรัตนโมคโตติภเวโสติชนะโกสัตตาสหัสสะอายุโกสังสารสังขารโลเกสันตาเรตวาสเทวเกนิพพาเปติจโสสันตาสัทธาโสติงกโรตุโนสัตติรัตนโมเปโทติโสโรกกนายโกอนุปโมอสัตถิโสอตุโลอุตตโมชิโนวาสัสตสหัสสานิอายุตัสสะมเหสิโนอารกยัญจะมหาสุขังโหตุโนตัสสะเตจะสาอัตตปันนาสรตโนพุทโตโลกังกนายโกจะนำผู้จังวิโรเทนตัวนิพพาเป็นตัวสัตเทวะเกณวุติวาสสหัสสานิทัตวาโนเกมหายโสอุตตรันโตปะหุสัตเตสัทธาโสติงกโรตุโนอสิติรัตโนเปโตวิปัสสิโลกนายโกปภานิทาวเตตาสัสมันตาสัตตโยชเนโสปิเทวมโนสนังพันธนาปริโมจลิอสิติสหัสสายุโกนาโทโสติงกโรตุโนสัตตติหัตถโมเปโทสิกินาเมสนายโกปภานิทาวเตตาสัสมันตาโยชนะตะเยโสปิอตุลโยสัมพุทโธสัตตติสหัสสายุโกกโรตุโนมหาสันติงสุขิตาจะมยังสัทธาเวสสพุนามสัมพุทโธเหมรูปสมุปโมสันติรัตนโมเปโทสันติจะสหัสสายุโกพระมเทวมโนเสหินาคาสุรติเชหิวาปุจิโตปิสัทธานาโทสัทธาโสติงกโรตุโนตาลิสรตโนเปโทกกุสันโตมหามุนิตาสกายานิจรันติปภาตวาตสโยชเนจัตตาลิสสหัสสานิตาสอายุอนุตตรกโรตุโสสัทธานาโทอายุงสุขังพลัญจโนโกนาคมนาสามพุทโธติงสหัสสะสมุขโต
ติงสวาสัสหัสสานิอายุตาสมเหสิโนธรรมามเตนะตาเปตาเทวสังฆังสุราลเยมหิตาเลจะชนะตังตถาสุติงกโรตุโนกัสสะโปนามาสัมพุทโธธรรมราชาปปังกโรวิสติหัตถโมเปโตวิสัสหัสสอายุโกอนุปโมสมะสโมเทวสัทธาอนุตตโรกโรตุโนมหาสันติงอโรกยัญจะชยังสัทธาอัฏฐารสหัสโทเปโทโคตโมสักกยวาตโนสัพพัญโยสัพพติลโกสัพพโลกสุขาปโทสัมพุทโธสัพพธัมมานังปะเกหิภาคยวายุโตวิชชาจรณะสัมปันโนโสตยาโรกยังตถาตุโนอัมปาติตาจะสัมพุทธาอเนกสัตตโกติโยสัพพโลกมพิญญายสัพพสันตานุกรรมปิโนสัพพเวรพยาติตาสัพพโลกสุขาปทานสัพพโทสังวินาเสนตาสัพพโสติงกโรนตุโนอนาคเตจะสัมพุทโธเมตตโยเทวปุจิตโตมหิติโกมหาเทวมหาสันติงกโรตุโนสัพเพปัจเจกสัมพุทธานิโรธจานโกวิธานิราลยานิราสังฆาอัปปมายามเหสโยทุเรติวินัยเยติสวาสัมปัตตาตังกเนนะเตสันเทติกะปะเลกัตวาสัทธาสันติงกโรตุโนสวากขาตาติสัมปันโนธัมโมสัพปริยาติโกสังสารสากราโลเกตาเรติจินโคจโรกิเลสชาลวิทังสีวิสุทโธปุตตะเสวิโตนิพพานกัมมโนสันโตสัทธาโสติงกโรตุโนศีลาติคุณสัมปันโนสังโฆมัคคะปะเลติโตจิตตินทริโยจิตตปาปอนตากินายโยอนุตตโรอนาสวะปริสุทธโธนิราสาโสภวาภเวนิพพานโคจโรสันโตสัทธาโสติงกโรตุโนอัญญาตะโกนทัญญาเถโรรัตตัญโยนังอะโกอาหุธรรมจักกาภิตมโยสัทธาโสติงกโรตุโนวาปัสเถโรมหาปัญโยมหาตมวิโนทโนมหาสันติกโรโลเกมหาสันติงกโรตุโนภัตติโยภัตตติโลจตากินายโยอนุตตโรโลกัสสจริโตเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนมหานามโมมหาปัญโยมหาธรรมวิโทสุโตมหาขีนาสวะเถโรมหาสันติงกโรตุโนอันตจิตเถโรมหาปัญโยจิตตมาโรจิตินทริโยจิตตปัญจติโกโล
เกสัทธาโสถึงกโรตุโนอนุปปิกทังสุตวายโสเอกาคมานะโสอาคธรรมมโนปัตโตโสทาโรคยังตถาตุโนจัตวาติกาจะปัญญาสเถรังกิสหายกาปัตตวานะปรมังสันติงสัทธาโสติงกโรนตุโนเยติงสัพพัทธวาคิยาโรเปนาตุระวันนิโนขีนาสวาวสิปุตาเตกโรนตุอนามยังอุรุเวลกาสโปปิมหาปริสานโมตโมตปิโตอาคาธานามิสัทธาโสติงกโรตุโนโยนะติกาสปัตเถโรปุญญาเกโตอนุตตโรตสังโฆศีลสัมปันโนตถาโสติงกโรตุโนธรรมปัจจลิโตสันโตโยเถโรขยากาสโพสังยุตโตภวนิเตเหสทาโสติงกโรตุโนโตกนาทังสเปตวานปัญญวันตานปานินางปัญญายสาลิโอตัสสะกลังนาคติโสลสิงสาลิโอนตมหาปัญโยปัตโมอาคสาวกธรรมเสนาปฏิเสโทสัทธาโสติงกโรตุโนปาทังคุลิกมาเตนะเวชยันตปกรรมปโนปัตเวงมหาติงสัพพังสมัตโถปริวัติตุงโมกัลลาโนมหาเถโรทุติโยอาคาสาวกอิทธิมันตานังโสอาโคสัตตาโสติงกโรตุโนมหากาสปัตเถโรปิโอตัสสะกนาการนิโพตุตะกุณากานิกิตโตตติโยสัตตุสาวกอารัญญวาสาภิรโตปังสุโกรตโรมุนิสุขตัสสะสนัตโรสัทธาโสติงกโรตุโนอาปาติอนาปาติยาสเตกิจจายโกวิโตวินเยอาคเนกิตโตอุปาลิสัตตุวันนิโตวินเยปารมิปัตโตวินยโคจโรมุนิกโรตุโนมหาสันติงโสทยาโรขยังตถาตุโนอนุโรธปมหาเถโรเทปจักขุนโมตโมยาติเสโตภควโตโสทยาโรขยังตถาตุโนโอจากุริกานังอาโคปติโยสุตมาหิโตกาลิโกทายปุตโตจัตตาโสติงกโรตุโนอานันโตปุตตุปัฏฐาโกสังกิติสาตุสัมมโตปะหุสุโตธรรมตโรสัทธาโสติงกโรตุโนกิมิโลสิริสัมปันโนมหาสุขสมาปิโตมหาขีนาสโวจาโตมหาสันติงกโรตุโนครุวาสังวติตวานปัสสันโนพุทธศาสเนภคุจารหัตังปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนกุลาปัสสะทัชนะโกกาลุทาเยมหิติโกเอตตังคาติโตเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนเตโตธรรมกติกานังเป็นนางเวทานปารโกปุ
นโนมันตานิยาปุตโตเทโรโสถิงกโรตุโนปารทวาโจมหาเทโรสิหนาทานโมตตโมทัปิโตอาคาธานามิสัทธาโสถิงกโรตุโนตังเกตปาสิตมัจฉังเวทาเรนวิชานโกตัจจาโนภวนิสเนโหเทโรโสถิงกโรตุโนละกุณตปัตติโยเทโรมันจุสรานโมตตโมทัปิโตอาคาธานัมหิตถาโสถิงกโรตุโนอรณวิหารินังอาโคตาคินายโยอนุตตโรสุโพธิพุทธธรรมโนเทโรโสถิงกโรตุโนอรัญญวาสินังอาโคเรวโตคติรวนิโยวิเวกาภิรโตเทโรสัทธาโสถิงกโรตุโนยายีนังอุตตโมเทโรกังขาเรวตนามโกสมาธิญาณกุสโลสัทธาโสถิงกโรตุโนโสโนจักโกเลวิโสปิอารัตถวิริยานโมตตโมปหิตัสโตสัทธาเทโรโสถิงภาสุงกโรตุโนกัลยาณวากรณานังโสโนกุติกันโนปิจอัคโคติวันมิโตเทโรโสถิงภาสุงกโรตุโนลาภินโมตตโมเทโรสิวลิอิสิวิสุตโตโสรโตปัจจยาติมิสัทธาโสถิงกโรตุโนสัทธาทิโมตตานังอาโควังกะลิอิตินามโกปาโมจปะหุโรเทโรสัทธาโสถิงกโรตุโนราหุโรพุทธพุทโตปิเขขากามานโมตตโมทายาโทสัพพธรรมเมสุมหาสันติงกโรตุโนสัทธายาปาปจิตวานารัตถปาโลปรังกมิเอตทังเขติโตเยวัตตาโสถิงกโรตุโนคุณตถาโนมหาเถโรสลากังปัตมังคโตตปิโตเยวัฏานามิสัทธาโสถิงกโรตุโนปฏิภาณวันตานัมปิอาโคติปุตตวันนิโตวังกีโสอรหะเศธโธสัทธาโสถิงกโรตุโนสมันตปาสาธิกานังอาคาธานัมหิตปิโตอุปเสโนวังคันตปุตโตสัทธาโสถิงกโรตุโนทัพโพมันลปุตโตเทโรเสนาสนปัญญาปโกทัปิโตอาคาธานัมมิสัทธาโสถิงกโรตุโนปิลินทวันจะสมโนเทวตานังปิโยอาหุทปิโตอาคาธานัมมิโสทยาโรกยังตถาตุโนภาหิโยทารุกิริโยขิปปาภิญญานโมตตโมกโรตุโนมหาสันติงอาโรคยัญจะชยังสัทธากุมารกัสสปะเทโรจิตตกถินโมตตโมมิจฉ
าวิตากุปัจเจโตสัทธาโสทิงกโรตุโนปฏิสัมปิตาปัฏฐานังอากาตานัมมิตาปิโตโกติโตอรหัสเสโตสัทธาโสทิงกโรตุโนอัปปาภาโทมหาเถโรอัปปาภาทานโมตโมภากุโลอรหัสจาโตสัทธาโสทิงกโรตุโนปุพเพนิวาสเวทีนังอัคโคติพุทธวันนิโตโสปิโตนามโสเถโรสัทธาโสทิงกโรตุโนมหากัปปินาเถโรปิภิกขุโอวาทโกอาหุกุสโลโอวาททานเนสัทธาโสทิงกโรตุโนภิกขุโนวาทตานาโคนันทโกอิติวิสุโตปาเลตุโนสัทธาเถโรโสทิงภาสุงกโรตุโนอินทริเยสุขุตตวารโรอาคาธาเนติโตอาหุนันทัสเถโรวสิปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนเตโชธาตุกุสลานังอาคาธานามิทาปิโตสาคโตนามโสเถโรโสทิงภาสุงกโรตุโนสัญญาวิวัตกุสโลปทานโนภาวนารโตโพธสิโสมหาปันโทมหาสันติงกโรตุโนจุลปันตกันเถโรปิมโนมยาปินิมิโตทัปิโตอาคาธานัมหิสัทธาโสทิงกโรตุโนปฏิภาณยกานังตุอาคาธานัมหิทัปิโตราโทเถโรมหาโสทิงกโรตุโนอนามยังโลกจิวรธารานังภิกขุนังอุตตโมอาหุโมกราชมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนวิมโลวิมลปัญโยสุรูปสุสมาหิโตระโชนลิมปฏิคันเตมหาสันติงกโรตุโนธรรมปาโลมหาปาโลมหาธรรมตโรยติมหาขีนาสวโลเกมหาสันติงกโรตุโนจักขุปาโลมหาเถโรปทานโนศิรสังวุตโตปหิตัตโตมหากายโยมหาสันติงกโรตุโนสัพพเวรพยาติโตนารโตอาสวะขโยมหาสันติกโรโลเกสัทธาโสทิงกโรตุโนโพธปูชายนิรโตจินภัตติปรายโนสัทธรรมสวโนเถโรสัทธาโสทิงกโรตุโนปัจฉิมภวสัมปัตโตโคตโมภาวนารโตราคะขยมโนปัตโตสัทธาโสทิงกโรตุโนเสนาสเนสุสัพพายังลัทธาจานังสมารปิโคติโกโพธจายันโตสัทธาโสทิงกโรตุโนโพเทปัสสันนมานโสสุปาอุปัญจลิกโตขีนาสววติปุตโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสนายปัสสุโตวันนิโยจุสมาหิโตสัตโตยายีวันเนวาสิสัทธาโสทิงกโรตุโนโอติโยวินัยตโรอ
อติกันโตนรามเรธาเรนโตอันติมันเทหังสัทธาโสติงกโรตุโนวิมโรวิรโชจันโลชาโตปันตระเกตุนาพิมพิสาราตโชเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนรัมมารัญเยวติตวานภาเวนโตกุสลังปะหุงโยคาเขมมโนปัตโตสัพพิโยสันติงกโรตุโนปุเปนิวาสังจานันโตเทปจักขุวิโสทโนนาคิโตระระหังปัตโตโสทยาโรคยังตถาตุโนปาติโมกขมโนปัตโตวิจโยรัญญโคจโรลาภาลาภิตถาสังสีสัทธาโสติงคโรตุโนตันหาชตังวิชเตตวาวัตเตตวานวิปัสสนังสังกรากิโตมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนอรัญญวาสาภิรโตภวเนติสมุหโตธัมมานังปารมิปัตโตอุตตโรปาตุโนพยาปุเปปุญญานิกัตวานปุปโยคังสมารปิอุสโพระหตังปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนสมาปันติสมาปันโนจรพิญโยมหิติโกสิวโกพุทธชายันโตสัทธาโสติงกโรตุโนสัตตาริยธโนเทโรตนิโยธัมมสาคโรวันตสังสารคมโนสัทธาโสติงกโรตุโนปัญจขันเตปริญญายภาวยิตวานเนปุติงปัตตวานปรมังสันติงโพธิโยปาตุโนพยาอุปนิสยสัมปันโนอุจจโยปุตตมามะโกโลกาตปสุโตเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนปุตตาปัสสะทสัมปันโนปาปเจกินัสสาสเนสัญจโยนามโสเทโรสัทธาโสติงกโรตุโนมารัญจโยมหาเถโรรามเนยโยมหิตติโกนิพพานานินจิตโตโสสัทธาโสติงกโรตุโนอุปปาปัญจปุญญัญจเวติวัตโตอนาสวเวรัตเถโรระหัปปัตโตสัทธาโสติงกโรตุโนปุณณมาสมหาเถโรปังสุโกรัตโรยติปุปกิจจวิติงกัตตวามหาสันติงกโรตุโนปัญจทินโนปัญจจโหปัญจจุตตริภาวโนปัญจสังฆาติโคเถโรสัทธาโสติงกโรตุโนโพเปราคังวิจาเรนโตจินปันติปรายโนเมลันทสิโสวังสัทธโรสัทธาโสติงกโรตุโนปัญโยปันนานิอภโยนิการตินาติชีวิเตอจิโตโสมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนวิวัตเนสเยปุญเยกัตตวาสัมพุทธปฏิมาคุลาเถโรระหัปปัตโตมหาสันติงกโรตุโนวิปัสสิธรรมทายาโทเถโรนิโครธนามโกนิปานากรรมสันติโทสัทธาสันติงกโรตุโนติโสวิจจาอนุปัตโตสุขันโทนามโสระหาสัพพะปะปะริขีโนสัทธาโส
ถิงกโรตุโนนันติโยสัทธาสัมปันโนจิตกะเลโสมหาเถโรอภิญญาปารมิปัตโตสัทธาโสถิงกโรตุโนกิเลสาชาปิตาเยนะจิตธรรมรเตนะโสธัมมารปุตตวิมโรสัทธาโสถิงกโรตุโนเทวโรกมโนเสสุอนุพุตตวาวิภูติโยติสัทเทโรมหาภูตโตมหาสันติงกโรตุโนสุวิมุตโตมหานาโคติหิวังเกหิมุตตะโกสุมังกโรมหาเถโรมหาสันติงกโรตุโนนิราคโรนิราสาโสมลคีรวิโสทโนวิเวกาปิรโตโคตโตสัทธาโสถิงกโรตุโนปวิเวกมโนปัตโตกิริมานันทนามโคภาเวนโตกุสเลธรรมเมสัทธาโสถิงกโรตุโนโพธสาสนมารัตโตสมิติภาวนารัตโตสมิติคุณสัมปันโนสัทธาโสถิงกโรตุโนอาราจิตชิโนสันโตโชติเถโรมหาระหาวิมุตโตสัพพสังสาราสัทธาโสถิงกโรตุโนเสนาสนานิปันตานิเสวันโตชานมารปิชรพิญโยมหาจุนโทสัทธาโสถิงกโรตุโนชันนาเถโรสหชาโตสุนันโตจินสาสนังโยกะเขมมโนปัตโตสัทธาโสถิงกโรตุโนเมขิโยปุตโตปัฏฐาโกจินปัตติปรายโนมิจฉาวิตากุปัจเจโตสัทธาโสถิงกโรตุโนอุปวานโนมหาเถโรมหากายโยมหาระหามหิติโกมหาเตโชสัทธาโสถิงกโรตุโนสังเกตโยโจรธรรมโนสัพพสังโยชนะขโยปาเลตุโนสัพพยาโสทยาโรขยังตถาตุโนปัญหาปยากรเนเจโกเมตตาชานรโตยติโสปาโกปายสัมปันโนสัทธาโสถิงกโรตุโนเขตสัมปัตติสัมปัตโตวัฏมาโนวโสตินาสุมโนอรหาชาโตสัทธาโสถิงกโรตุโนปิโยเทวมนุสสานังสานุเทโรปโหตุโตเมตตาญายิตโมคาติสัทธาโสถิงกโรตุโนโยจะปุเพกตังปาปังกุสเลนะปิติยติอังคุลิมาโลโสเทโรสัทธาโสถิงกโรตุโนวิปัสสนาทุราเยปิเถราสมัทยานิกาขีนาสวามหาเตชามหาตมวิโนทนาชานิกาชานิกาเยปิธรรมาภิสมยาทโยสัพเพโสถิงสัทธาเทนตุชยมาโรคยมายุโนราตัญโยนังภิกขุนีนังโคตมิจินมาตุชาทปิตาอากาธานามิสัทธาโสถิงกโรตุโนมหาปัญญานมัคคาถาเขมาเถรีติปาตตาสาวิกาปุตตเศรษฐาสัทธาโสถิงกโรตุโนเถรีอุปรวันนาจะอิทธิมันเตนะมุตตมาส
าวิกาพุทธเสนตัสสะสัทธาโสทิงกโรตุโนวินยัตถรีนังอัคคาปตาจาราติเวสสุตาทปิตาอาคาฐานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนธรรมักกติกปวราธรรมทินนาตินามิกาทปิตาอาคาฐานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนชายิกานังภิกขุนีนางนันทาเถรีตินาเมสาอาคาฐาเนติตาอาหุจธาโสทิงกโรตุโนอาราธเวริยานังอาคาโสนาเถรีตินามิกาทปิตาตาตถานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนเทปจักขุปานังอาคาภคุลาอิติวิสุตาวิสุตตนยนาสาปิสัทธาโสทิงกโรตุโนกุณฑลเกสีภิกขุนีจิปปาปิญญาณมุตตมาทปิตาเยวทานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนเทรีภัตตกาปิลานิปุปปชาติมนุสสริตาสังเยวภิกขุนีนางอาคาโสทิงกโรตุโนเทรีตุปัตตกัจจานามหาปิญญาณมุตตมาจิเนนะสุขทุกขังสาสตาโสทิงกโรตุโนโลกจิวรธารีนางอาคากิสาปิโคตเมตปิตาอาคาฐานามิสัทธาโสทิงกโรตุโนสิงคาลมาตาภิกขุนีสัตตาติมุตตานมุตตมากโรตุโนมหาสันติงอโรกยัญจะสุขังสัทธาอัญญาภิกขุนิโยสัพพานานาคุณตราภะโอปาเลนตุโนสัพพปยาโสกโรคาติสัมภวาโสตาปันนาทโยเสขาสัทธาปัญญาศีลาธิกาภาคโสกะเลสัทหนาสัทธาโสทิงกโรตุโนสุมาโนสุมาณจโรอรวาเลระปัตตโกจัมเปยโยมุจลินโตจะกัมปโลปุจกิสโรกาลนาโกมหากาโลสังฆปาโลมโหทโรมณิกันโทมณิอาคินันทนาโกปนันทโกวรุณโนตตรัสโตจะกุงคุวิโลปลาละโกจิตรนาโกมหาเวโรจัพยาปุตโตจะวาสุกีการหาโคตโมปุจกินโตอังคิโตมัติโกตถาจุโลตโรหะอิจัตโตนาคาเอราปทาทโยอาติวิสาโอรวิสาเยสัพเพนยนาวุธาจรัตถาวาตลัตถาวาปัปปะเตยานทิจารากรณตุโนมหาโสติงอายุมาโรกิยังสัทธานิจจามตันนิกาเปตาอุสุสัตติจโรมกามังสปินทาทโยเปตาเปตาเวมานิกาทโยปาเลนตุโนสัพพปยาสัทธาเตสุขิโนสัทธาเยปหาราตสัมภรภรยาสุรคนาจะเยเวปจิตตาสุรคนาจันทาสุรคนาทโยสัพเพเตติมหาเตชะภูตยากนิวารณากรณตุโนมหาโสติงอโรคยัญจะจยังสัทธาเยยันขาสัตตตหัสสาคุมมากาปิลวัตถุกาอิติมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสัสสิโนสัพเพติสรณายังขามเหสักขาจุตินทรากรณตุโนมหาโสติงอโรคยัญจะจยัง
สัทธาจะสหัสสาเหมวตายักขานานาตวันนิโนโพตปูชายนิรัตตาสัทธาโสทิงกโรตุโนสาตาธิราติสหัสสายักขานิราติวันนิโนนานาปปายสัมปันนาสัทธาโสทิงกโรตุโนเวสามิตาปัญจสตายักขานานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงสัทธาโสทิงกโรตุโนกุมพีโรราชกหิโกเวปุลลาสนิเวสนังปิโยนังสัตสหัสสังยักขานังปยิโรอาสติโสยาเขหิปริวารโรสัทธาโสทิงกโรตุโนปุริมันจติสังราชาทัตรัตโถปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสโพธาปิตาสปหาวอินทนามามหาปลาโสราชาสหโพเตหิสัทธาโสทิงกโรตุโนทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตังปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสโพธาปิตาสปหาวอินทนามามหาปลาวิรุณโหสหโพเตหิสัทธาโสทิงกโรตุโนปัจฉิมันจติสังราชาวิโรปาโคปัสสาสตินาคานันจะอธิปติมหาราชายสัสสิโสโพธาปิตาสปหาวอินทนามามหาปลาวิโรปาโคสโพเตหิสัทธาโสทิงกโรตุโนอุตรัญจติสังราชากุเวโรตังปัสสาสติยักขานันจะอธิปติมหาราชายสัสสิโสโพธาปิตาสปหาวอินทนามามหาปลากุเวโรสหโพเตหิสัทธาโสทิงกโรตุโนปุริมังติสังทัตรัตโถทักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิโรปาโคกุเวโรอุตรังติสังจัตตารโรเตมหาราชาตมันตาจตุโรติสาทัตถนามานาอัตถังสุตตาโสทิงกโรตุโนเตสังมายาวิโนทาสาอาคงวันจันิกาสัทธามายากุเทนตุวิเทนตุวิโตจวิตุโตสาจันทโนกามเสถโธจะกินนุคันตุนิคันตุจะปนาโทโอปมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิกินตเสโนจะคันทาโพนโรราชาจะเนตโพวโรปัญจสิกโขเจวติมปรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาจะมหาพลาโมทมานาสัทธาโสทิงโนกโรนตุอนามยังมหันตานาคสานาคาเวสาลาสหตาชกากัมพลาสัตลาจาปิเมรุปาตสิตาปลายามุนาทัตราธาจะสัพเพนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโนกโรนตุอนามยังมหิติกาสุปันนาเยนากราเจมหาภเลกเหตวาจินาเกเตวะปะขันติงตุนาเพปลาเตโพตสรณาสัพเพโสทิงกโรนตุโนสัทธาปัทพยาโพจะเตโชจะวาโยเทวามหิติกาอุปจาเรนนิพพัตตาสัทธาโสทิงกโรนตุโนวรุณาวารณาเทวาโสโมจยสัสสะสหเมตตาการุณิกา
สัพเพสัทธาโสติงกโรตุโนปันนาตโยชนายาเมวิมาเนรัตนามะเยติโตตะเมวิหันตวานาสุริโยโสติงกโรตุโนจันโทสีตกโรโลเกปปายุจริโตทโยมหันตการวิทังกิสัทธาโสติงกโรตุโนเวนตุจัสหัสสีเทวาอัตมาจตุเวยมาจันทาสุปนิสาเทวาเทวาสุริยนิสิตาพุทธสมามกาสัพเพสัทธาโสติงกโรตุโนนาคาตานิปุระคัตวาเทวามันทวลาหากาสักโกปุรินทโทเศธโทสัทธาโสติงกโรตุโนมหันตาสหภูเทวาชลมากิสิขาริวะอริสกาจโรชาจะอุมมาปุมปนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุเรยรุติราเทวาเทวาวาสวเนสิโนตเสเททัสทากายาสัทธาโสติงกโรตุโนสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาคิตาปโตติกาเทวาเทวามโนปโตติกาอัฏฐาปิหารโยเทวาเทวาโลหิตวาจิโนปารคามหาปารคาสัพเพเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัทธาโสติงกโรตุโนสงกากรัมภาอรุณาอาคุงเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคุงเทวาวิจักขณาสัทธามันตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคปัญชุนโนโยติสาสววิวัสสติกเสเตตัสสะทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันละวันโตยสัสสิโนโมทมานาจินทานาสัทธาโสติงกโรตุโนโลกธาตุสหัสเสสุตัสสะเววะสมันตโตเทวาทโยปานคณาสัทธาโสติงกโรตุโนเขมิยากันตกายาจัโชตินามามหิติกาลัมพีตกาลามเศรษฐาสัทธาโสติงกโรตุโนชลัทธาจักรัตถันเยเทวากาสัทธกาทโยยากคันตาปกุมพันธาปิสาจาเยมโหรคาเมตจิตตาจะสัพเพเตโสติงปาสุงกโรตุโนตาวติงสาจเยเทวายามาเทวามหิติกาตุสิตาจะมหาเทวานิมมานรติโนมราวสวัตติสุรติโนสัพเพเทวาสวาสวาพุทธปูชายนิรตาสัทธาโสติงกโรตุโนพระมาโนปาริสัชชาจะเยจะพระมปุโรหิตามหาพระมาจะสัพเพเกปัตมัชฌานสันติโนเมตตาวิหาริโนสันตาสัมพุทธัสสะปรายนากโรตุโนมหาโสติงเสกขาเสกปุโตชนาปริตาภาปมานาภาพระมาจาภาสราตถาพุทธปูชายนิรตาตุติยาชาณสันติโนเมตตากรุณิกาสัมเพตาปัสสันตอิเตสิโนกโรตุโนมหาสันติงโสติมาโรคยมายุวังปริตตสุภาพระมาโนอัปปมาณสุภาจะเยสุภกินหา
จะปรามาโนตติยัญชานาสันติโนปปายปรณาโลเกพุตตชานรตาสัทธาอหิงสาสัพพสัตเตตุสัทธาสันติงกรณตุโนเวหะพลาปิปรามาโนจตุทัชชานาสันติโนเตขพุทโธชนาเตขากถาสันติงกรณตุโนสัมปติญาณหายันติปรามาโนจินสาวกาอวิหานามกาสัพเพสัทธาสันติงกรณตุโนอัตตปานามปรามาโนจตุทัชชานสันติโนพรหมวิหาริกาสัพเพโสทิงปาสุงกรณตุโนสุทัสสานามปรามาโนปิรูปาชานโพธิโนอปุนากัมปนากาเมสันติงปาสุงกรณตุโนพรหมวิหารสัมปันนาจินพันติปรายนาพรามาโนสุทัสสีนามสัทธาโสติงกรณตุโนอากานิฐาจะพรามาโนเจตาสัพพกุเนหิจปะหินภวนิสเลหาสัทธาโสติงกรณตุโนปัตมารูปพรามาโนสัพพรูปวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสติงกรณตุโนตุติยารูปพรามาโนเหตาจานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสติงกรณตุโนตติยารูปพรามาโนเหตาจานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสติงกรณตุโนจตุทารูปพรามาโนเหตาจานวิราคิโนจินพันติรตาสัพเพสัทธาโสติงกรณตุโนเวเทเหปรโคยานเนจัมปุหิเปปุรุมพิจเทวยัคขปิสาเจหิสัตติงวิชาคราทโยอากาสัทธาจะพรามาโนชรัตถาจันตริกขจาทวิปัฏฐาทโยเยสัตตาสัทธาโสทิงกรณตุโนมารเสนวิกาตัสสตินาสตุปัจจายโนเตโชปะเลนะมหตาสัทธามังคลมัตตุโนนานาคุณวิจิตัสสรูปกายาสัสสัตตุโนสัพพเทวมนุสสานังมารพันธวิโรจิโนเมตตาภเลนะมหตาสัทธามังคลมัตตุโนสัพพัญญุตาธิกายาสัทธรรมกายาสัสสัตตุโนจักขาทยโคจรัสสาปิโคจรัสเสวะภูริยาเตโจปะเลนะมหตาสัพพมังคลมัตตุโนรูปกายสัทธิสาสนิมิตาสมเหสิโนธรรมัสสวะตุโนสักเกเทวานังสุขตาปฏิเตโชปะเลนะมหตาสัทธามังคลมัตตุโนสิกิตวามานุเสเทเวโมจยิตวาสเทวะเกสังขาเรปัจหันตัสสเนปุตตัสสมเหสิโนมหันเตนานุภาเวนัสสัพพมังคลมัตตุโนจตุราสีติสหัสธรรมขันธัสสะเตชัสสานวังคัสสะสนัสสะปินวโรปุตตรัสสะจะสัพพปะปะปะวะเหนะสัพพมังคลมัตตุโนมหาโตริยสังฆาสปุญญาเขตัสสตาทิโนปะหินะสัพพปะปัสสะสีราติขันธสาริโนมหาเตชานุภาเวนัสสัพพมังคลมัตตุโนปาตาเลโพตลากาเสเทวยัคขปิ
วิสาจกาวิชชาตราจคันทัพพานาคกุมพันธรักขสาสัพเพสมานุภาเวนัสสัพพมังคลมัตตุโนอิเจวะมุปปาตสันติงโยวัฏยตุเนยวาวิเชยสัพพปาปานิวุฒาตัญจะภวิสติ สุทิกามโอลเพสุทิงสุขกามโอสุขังละเพอายุกามโอละเพยายุงปุนตกามโอละเพสุเตนะตัสสะโรธาภาเทนติวาตาปิตาทิสัมภวะอาตาลมรณังนันตินาเทววิสมโมสเรนะโจปัตปยังตัสสะโนปิปัตตปยังตถานาสันติทุนนิมิตตานิปาปะกรรมาติตานิจติขมายุมหาโสติงอโรกยัญจะสัทธาภเวโยสุตวาปิมหาสันติงสังฆามังปวิเทนโรวิทะเยเวริโนสัพเพนัสสัจเจหายภิกขุยะเตสัพพทานาปเตปิติงวิปัสสิงนาวคาหติโรเกหินาภิกขุยะเตสวัสตุหิวิวัตเตยัตระเทเสวะโกวะกามปัญหาการังกัสสะทยโยอุปปาตสันติโกเสนะสัพเพตันตสมันติเตยโมทิสวัตเตสันติงสัจจิวันจาปยชีวิตังโสโมจเตมหาทุกขาปปติสุขติงสัทธาเทวันทานเนนักเรวานิจโมปาตสันติยาปาลกาเทวราชาโนเตจสิริวิวันตนาปัตปยาปาติสัญญาตาอุปปาตาจันตลิกาจาอินหาติจานิตุมปาตาปาปะกรรมสมุติตาตาภูมปาตาวินาสันติเตชะสุปาตสันติยังติทุกขปัตตาญาณิทุกขพยาปัตตาญาณิพยาโสกปัตตาญาณิโสกโหนตุสัพเพติปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปันติสิทธิยาทานังตทันตุสัพพายสิรังร
รักขันตุสัมปทาภาวนาภิรตาโหนตุการจันตุเทวตาคตาสัพเพพุ พุททธ ธาภลัมปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนรักขังพันธามิสัพพโสภาวะตุ สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสทธาโสทิภวันตุเตอานุภาพของอุปปาตสันติผู้ใดสวดหรือฟังอุปปาตสันติอันกล่าวแล้วด้วยประการฉนี้บุคคลนั้นจะพึงชนะจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงจักเจริญด้วยคุณ5ประการคืออายุวันนะสุขะพละและปฏิภาณความวิบัติย่อมไม่มาแผ่วพานย่อมได้รับความอิ่มใจในการทุกเมื่อยาพิษและศาสตราวุธย่อมไม่กล้ำกลายย่อมชนะข้าศึกทั้งมวลโรคาพยาธิย่อมไม่เบียดเบียนย่อมเจริญด้วยทรัพย์สินคารภัยจากมนุษย์อมนุษย์และสัตว์ร้ายน้อยใหญ่ย่อมสงบไปด้วยเสียงแห่งการสวดอุปาทสันติผู้ที่สวดอุปาทสันติแล้วอุทิศให้ผู้ที่ล่วงลับไปก็ดีที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดีจะช่วยให้เขาเหล่านั้นพ้นจากมหันตทุกข์ย่อมเข้าถึงสุขในการทุกเมื่อทวยเทพเทวดาทั้งหลายท้าวพระยามหากษัตริย์ทั้งหลายจักเป็นผู้เจริญด้วยเดชและสิริมงคลด้วยกฤตยานุภาพแห่งพระคาถาอุปปาตสันติเหตุร้ายอันเกิดจากภัยธรรมชาติมีแผ่นดินไหวและน้ำท่วมเป็นต้นเหตุร้ายอันเกิดจากฟากฟ้าเหตุร้ายอันเกิดจากสุริยุปราคาจันทรุปราคาเหตุร้ายอันเกิดจากบาปกรรมเหตุร้ายทั้งปวงจักพินาศไปด้วยเดชแห่งอุปปาตสันติ บทสวดมนต์มหาเมตตาครอบจักรวาลเมตตาพรหมวิหารภาวนาหรือเมตตาใหญ่จัดทำโดยพุทโธโลยีสำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวเมสุตังเอกังสมยังภะคะวะสวัสดิยังวิหารติเชตวันเนอนาถปินทิกาสะอารามิตัตระโคภะคะวะภิกขุอามันเตสิภิกขวติภัทธัน
เตติเตภิกขุภควโตปัจจาโสสุภควะเอตทะโวจาเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะภหุริกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอโนทิตายะปริจิตายะสุสมาราธายะเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเมเอกาทัสสาสุขังโสปฏิสุขังปฏิโพชตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมโนสานังปิโยโหติอมโนสานังปิโยโหตุเทวตาราขันตินาสะอาคิวาวิสังวะสัทธังวะกัมมติตุวตังเจตังสมาธิยติโมขวันโนเวปัสสิทติอสัมมุลโหการังกโรติโอตตริงอาปฏิเวชันโตพระมโลกุปโคโหติเมตตายภิกขโวเจโตวิมุตติอาเสวิตายะภาวิตายะภหุริกตายะญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารัตถายะอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขาอาทิอโนทิโสวรณะเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิสุภรณะเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณะเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสภรณะเมตตาวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภรณะเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภรณะเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณะเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณะเมตตาเจโตวิมุตติทัสสะหากาเลหิทิสาภรณะเมตตาเจโตวิมุตติกตเมปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณะเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัตตาเวระอาภยาปัชชาอนีฆะสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปานาเวระอาภยาปัชชาอนีฆะสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพภูตาเวระอาภยาปัชชาอนีฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุคคาราเวราอาภยาปัชชาอนีฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอาภยาปัญชาอนีฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุอิเมปัจจหากาเลหิอโนทิโสวรณะเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณะเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพอิทธิโยเวระอาภยามปัญชังอนีฆะสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาเวระ
อัมพยามปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอริยาเวราอัมพยาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนาริยาเวราอัมพยามปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเทวาเวราอัพพยามปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวราอัพพยามปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวราอัพพยามปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุอิเมสัตตหากาเลหิโอทิโสภรนาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมทัสหากาเลหิทิสาภรนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุราธิมายทิสายสัตตาเวราอัมพยามปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายสัตตาเวราอัมพยาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายสัตตาเวราอัพพยามปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายสัตตาเวราอัพพยามปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายอนุทิสายสัตตาเวราอัพพยาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายอนุทิสายสัตตาเวราอัพพยาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายอนุทิสายสัตตาเวราอัพพยามปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายอนุทิสายสัตตาเวราอัพพยามปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายสัตตาเวราอัพพยามปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายสัตตาเวราอัพพยามปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายทิสายปานาเวราอัพพยาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายปานาเวราอัพพยามปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายปานาเวราอัพพยามปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพดังขินายทิสายปานาเวราอัพพยาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายทิสายปานาเวราอัพพยาปัญชานิคาสุขีอัตตา
นังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายปานะเวราอามหยะปาชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายปานะเวราอามหยะปาชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายปานาเวราอามหยะปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายปานะเวราอามหยะปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายปานะเวราอาพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายทิสายภูตาเวราอาพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายภูตาเวราอาพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายภูตาเวราอาพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายภูตาเวราอาพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายภูตาเวราอาพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายภูตาเวราอาพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายภูตาเวราอาพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายภูตาเวราอาพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายภูตาเวราอาพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายภูตาเวราอาพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายทิสายปุคลาเวราอาพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายปุคลาเวราอาพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายปุคลาเวราอาพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายปุคลาเวราอาพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายปุคลาเวราอาพยาปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ
ปัจฉิมายะอนุทิสายปุคลาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายปุคลาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายปุคลาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายปุคลาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายปุคลาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายติสายอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุอุตสัพเพอุตตรายติสายอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายอัตตภาวะปริยาปันนาเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปุราธิมายติสายเอียนทิโยเวราอัพพยาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปัญชิมายติสายเอียนทิโยเวราอัพพยาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุตตรายติสายอิทธิโยเวราอัพพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะทักขินายติสายอิทธิโยเวราอัพพยาปัจ
ชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปุรัตถิมายะอนุทิสายะเอทิโยอเวราอัมพยามปัญชังอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะปัญชิมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอัมพยามปัญชังอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะอุตตรายะอนุทิสายะเอทิโยเวราอาพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพะทาคินายะอนุทิสายะอิทธิโยเวราอาพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาเหตุทิมายะทิสายะอิทธิโยเวราอัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิทธิโยเวราอาพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะทิสายะปุริสาเวราอัมพยามปัญชังอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาเวราอัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะปุริสาเวราอัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวราอัมพยามปัญชาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพพยามปัญชาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพพยาปัญชังอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวราอัพพยาปัจชังอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาเวราอัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาเวราอัมพยามปัญชังอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอริยาเวราอัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาเวราอัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะอริยาเวราอัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาเวราอัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะอริยาเวรา
อาพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาเวราอาพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพพุทธรายะอนุทิสายะอริยาเวราอาพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวราอาพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาเวราอาพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะทิสายะอริยาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะอริยาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัญชามนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัญชามนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวราพยาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายะทิสายะเทวาเวราพยาปัญชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะเทวาเวราพยาปัจฉานิคาสุขีอัตตานังป
ปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายเทวะอเวราอัพพยามปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตทิมายะอนุทิสายเทวะอเวราอัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายเทวะอเวราอัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายเทวะอเวราอัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายเทวะอเวราอัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายทิสายเทวะอเวราอัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายเทวะอเวราอัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายทิสายมนุษสาเวราอัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายมนุษสาเวราอัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายมนุษสาเวราอัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายมนุษสาเวราอัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายมนุษสาเวราอัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายมนุษสาเวราอัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายมนุษสาเวราอัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายมนุษสาเวราอัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหทิมายทิสายมนุษสาเวราอัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายมนุษสาเวราอัพพยาปัจฉาอเนคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราทิมายทิสายวินิปาติกาอเวราอัพพยาปัจฉาอเน
คาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายติสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราทิมายะอนุทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายวินิปาติกาอเวราพยาปัจฉาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติอิเมหิทัสสะหาภาเลหิทิสาภารณะเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีรนังวัจเจตวะอภิรณายัปปคาตังวัจเจตวะอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวะอสันตาเปนะปริยาคานังวัจเจตวะอปริยาทาเนนะวิเหสังเวชเชตวะอวิเหสายสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุขิโนสุขิตาตาโหนตุมาทุขิตาติเมหิอัตถาคาเลหิสัพเพสัตเตเมตายติติเมตตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพพยาปาทัปปริโยธาเนหิมุตจติติเมตตาจเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาธรรมวิหารภาวนานิทธิตาบทกรวดน้ำและแผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัต
ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลอิทังเมมาตาปิตูนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมคุรุปัชชายาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุคุรุปัชชายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์จงมีความสุขอิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุขอิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข
พึงอบรมเรื่องการเทศนา การเขียน การค้นคว้าซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ก็สามารถฝึกขึ้นมาได้ขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอเจริญสุขญาติโยมสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันในวันนี้วันขึ้น3 ค่ำเดือน 7วันนี้ตรงกับวันอังคารที่19 พฤษภาคมพระพุทธศักราช2569รายการคดีโลกคดีธรรมมีให้ท่านผู้ฟังติดตามรับฟังเป็นประจำทุกวันทางสถานีวิทยุแห่งนี้และท่านสามารถติดตามรับฟังผ่านโทรศัพท์มือถือได้ทางแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยหรือทาง YouTube ช่องวัดฝายหินและช่องธรรมะคลื่นสีขาววันนี้รายการคดีโลกคดีธรรมก็จะเริ่มต้นด้วยข่าวประชาสัมพันธ์ให้สาธุชนมีส่วนร่วมในงานพระพุทธศาสนาของเราในกิจกรรมต่างๆดังนี้เริ่มต้นด้วยงานเสวนาธรรมรำลึก111 ปีอาจารย์ปราณีสำเริงราชและมุทิตาพระปรริยนธรรมบาลีศึกษาประจำปีพระพุทธศักราช 2569 ณ หอฉันอเนกประสงค์วัดเขาสนามชัยอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยจะเริ่มงานกันตั้งแต่วันเสาร์ที่ 23 พฤษภาคมไปสิ้นสุดลงในวันที่25 พฤษภาคมกิจกรรมมีการเสวนาในหัวข้อเรื่องต่างๆที่น่าสนใจโดยเฉพาะการสนทนาปัญหาธรรมะซึ่งมีวิทยากรที่มีความรู้มากมายหลายรูปที่ร่วมกันมาเป็นผู้ตอบคำถามให้กับบรรดาผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์พระครูบูรพาธรรมบัณฑิตพระอาจารย์สมบูรณ์ฉันทโกพระมหาวัลลบธรรมวโรหรือพระอาจารย์เก่งก็จะมาร่วมสนทนากันเราก็จะได้รับความรู้มากมายจากวิทยากรเหล่านี้ท่านใดที่สนใจเข้ามีส่วนร่วมหรือจะสนับสนุนกิจกรรมดังกล่าวให้โทรศัพท์ติดต่อสอบถามไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์080 654 7284หรือ099 222 7895และในวันที่30 พฤษภาคมถึงวันที่8 มิถุนายนมีงานปฏิบัติธรรมบวชเนกขัมมนารีชีพรามณวัดทางสายเป็นงานปริวาสกรรมประจำปีพระคุณเจ้ารูปใดที่สนใจจะเข้าอยู่ปริวาสกรรมนิมนต์นะครับที่วัดทางสายตำบลธงชัยอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เริ่มงานตั้งแต่วันที่30 พฤษภาคมเป็นต้นไป
จนถึงวันที่ 8 มิถุนายนศกนี้สำหรับญาติโยมสาธุชนที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพภัตตาหารเช้าเพลน้ำปานะก็สามารถโทรศัพท์สอบถามร่วมบุญได้ที่หมายเลข 090-245-5941 หรือ 081-926-8159 ในปลายเดือนพฤษภาคมคือวันที่31พฤษภาคมปีนี้เป็นวันวิสาขบูชาวันวิสาขบูชานั้นเป็นวันสำคัญของโลกเป็นวันสำคัญของชาติไทยเป็นวันสำคัญของชาวพุทธทั่วทั้งโลกองค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้โลกทั้งโลกได้รับรู้รับทราบโดยทั่วกันมานานแล้วว่าให้สหประชาชาติหยุดงานวันวิสาขบูชาทั่วโลกแล้วทำพิธีเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชาโลกอันนี้ถือเป็นมติขององค์การสหประชาชาติที่ยกย่องพระพุทธศาสนาของเราท่านผู้ฟังญาติโยมพุทธบริษัทของเราหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบในข้อนี้จึงนำมาแจ้งบอกให้พวกเราได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันมีความปลาบปลื้มยินดีร่วมกันท่านผู้ฟังโลกได้เล็งเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนาของเรามานานแล้วถ้าจำไม่ผิดประกาศนี้องค์การสหประชาชาติออกมาเมื่อประมาณปีพระพุทธศักราช 2544 ถ้าจำไม่ผิดนะครับครูบาอาจารย์ฮะถ้าใครจำได้ถูกต้องนะถ้ามีข้อมูลก็ขออนุญาตนะครับแจ้งบอกให้ผมทราบด้วยบางทีผมอาจจะจำผิดไปประมาณปี2540กว่าเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วจะ42หรือ44นี่แหละนะฮะองค์การสหประชาชาติประกาศให้โลกทั้งโลกได้ทราบว่าองค์การสหประชาชาตินั้นได้ยกย่องพระพุทธศาสนาด้วยการประกาศให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลของโลกแล้วพวกเราชาวไทยที่นับถือศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเราจะไม่ปลาบปลื้มยินดีกับการประกาศขององค์การสหประชาชาติเลยหรือแน่นอนถ้าเป็นชาวพุทธที่มีความศรัทธาในพระรัตนตรัยอย่างลึกซึ้งก็จะมีความปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างยิ่งและในวันที่31พฤษภาคมปีนี้วัดและสำนักทั่วราชอาณาจักรก็จะประกอบกองการกุศลกันตลอดตั้งแต่เช้ายันเช้าเลยตลอด24ชั่วโมงคือมีกิจกรรมกันตั้งแต่ช่วงเช้าทำบุญใส่บาตรสวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนาฟังเทศนาธรรมแล้วก็ถวายภัตตาหารเพลสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมตอนค่ำก็จะทำการจุดธูปเทียนเพื่อเป็นการบูชาในวันวิสาขมาสขึ้น15ค่ำเดือน7ปีนี้เลื่อนมา1เดือนเพราะเป็นปีอธิกมาสปีอธิกมาสหมายความว่าปีนั้นมีเดือน8 2 หนเนื่องจากว่าวันทางจันทรคติไม่ตรงกับสุริยคติเมื่อจะกำหนดวันวิสาขบูชาจึงต้องเลื่อนออกมา1เดือนแล้วก็เป็นมาอย่างนี้ตลอดท่านผู้ฟังก็ทำตามที่เขากำหนดก็แล้วกันนะโยมเนาะอย่าไปยึดมั่นถือมั่นกับเรื่องวันจะเลื่อนไม่เลื่อนอย่าไปสนใจ
สนใจตรงเนื้อหาสำคัญที่สุดคือวันวิสาขบูชาเนี่ยเป็นวันพระพุทธเจ้าวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานอันนี้รู้โดยทั่วกันว่าเป็นวันสำคัญของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นจะมีการบูชากันในวันนี้และในประเทศไทยของเรานั้นได้เริ่มมีการบูชาวันวิสาขะมาตั้งแต่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยรัชกาลที่2แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ของเรานี่แหละท่านผู้ฟังองค์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยทรงประกาศให้มีการรื้อฟื้นการบูชาวันวิสาขบูชาขึ้นเป็นครั้งแรกในกรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็ให้บำเพ็ญเช่นนี้มาโดยตลอดวันวิสาขบูชาจึงถูกกำหนดให้เป็นวันสำคัญของชาติโดยสำนักนายกรัฐมนตรีได้ประกาศให้ส่วนราชการทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการเมืองข้าราชการประจำหน่วยงานเอกชนห้างร้านทั่วไปประชาชนทั่วไปประดับธงชาติคู่กับธงธรรมจักรในวันวิสาขบูชานี้ทางรายการเคยย้ำเคยบอกกับพวกเราท่านทั้งหลายว่าความสำคัญอยู่ที่ส่วนราชการจะเห็นความสำคัญของวันนี้หรือไม่ให้ดูที่ไหนดูที่บริเวณด้านหน้าของหน่วยราชการทั้งหมดว่ามีการประดับธงชาติคู่กับธงธรรมจักรหรือไม่ถ้ามีนั่นหมายความว่าหัวหน้าส่วนราชการให้ความสำคัญถ้าหัวหน้าส่วนราชการให้ความสำคัญอยู่เช่นนี้พระพุทธศาสนาในเมืองไทยของเราก็ดูจะมีความรุ่งเรืองต่อไปแต่ถ้าหน่วยราชการใดก็ตามไม่ประดับธงธรรมจักรคู่กับธงชาติในวันวิสาขบูชานั่นคือสัญญาณที่บอกกับพวกเราว่าประเทศชาติบ้านเมืองกำลังเสื่อมเพราะหัวหน้าส่วนราชการไม่มีศรัทธาที่จะประดับธงไตรรงค์และธงธรรมจักรในวันสำคัญของชาติตัวเองวันวิสาขบูชาก็ดีวันมาฆบูชาก็ดีวันอาสาฬหบูชาก็ดีวันเข้าพรรษาก็ดีทั้ง4วันนี้ถูกประกาศโดยสำนักนายกรัฐมนตรีให้เป็นวันสำคัญของชาติและให้มีการประดับธงชาติคู่กับธงสัญลักษณ์ของวันนั้นๆด้วยที่ส่วนราชการถ้าส่วนราชการใดไม่ประดับนั่นก็แสดงให้เห็นว่าส่วนราชการนั้นไม่ได้มีความศรัทธาอย่างแท้จริงอันนี้รายการพูดมานานแล้วและพูดทุกปีพูดเพื่ออะไรเพื่อกระตุ้นเตือนพวกเราคนไทยทั้งหลายว่าอย่าประมาทอย่าคิดว่าข้าราชการในบ้านเมืองเรานั้นจะมีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาตลอดไปนะโยมในอดีตน่ะใช่สมัยเมื่อ50ปีเมื่อ40ปีที่แล้วเนี่ยเขาประดับกันทั่วไปหมดเลยพอถึงวันสำคัญเหล่านี้แต่ในปัจจุบันนี้30ปีให้หลังมาเนี่ยอาตมาภาพสังเกตมานานแล้วไม่มีโดยเฉพาะหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครตรงเสาชิงช้าเนี่ยท่านสาธุชนขับรถผ่านไปเสาชิงช้าลองมองเข้าไปดูสิมองไปทางซ้ายมือลานคนเมืองหน้าศาลาว่าการกรุงเทพลองมองดูนะว่าวันวิสาขบูชา31พฤษภาคมพระพุทธศักราช2569ปีนี้จะมีการประดับธงธรรมจักรและธงชาติไทยเต็มลานคนเมืองหรือไม่ถ้าไม่มี
นั่นแหละเป็นเครื่องบ่งบอกให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นอันนี้ถือว่าเป็นการย้ำเตือนและบอกกับพวกเราเอาไว้ให้ทราบเถอะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีเหตุและมีผลถ้าไม่มีเหตุผลจะไม่มีแต่เพราะมีเหตุผลจึงมีผลคืออะไรผลก็คือหนึ่งประดับธงธรรมจักรคู่กับธงชาติกับผลที่สองคือไม่ประดับทั้งสองเหตุทั้งสองผลเนี้ยมันมีเหตุไงเหตุของการประดับกับเหตุของการไม่ประดับเพราะอะไรไม่ยากท่านสาธุชนลองไปวิเคราะห์กันดูเองแล้วกันทางรายการนั้นพูดมาเยอะเรื่องพวกนี้แต่พวกเราจะมองเห็นความสำคัญหรือไม่อันนี้ไม่สามารถจะบังคับกันได้ขึ้นอยู่กับจิตสำนึกของเรากันเองแต่ที่แน่ๆก็คือพวกเราที่ฟังรายการกันอยู่ขณะเนี้ยพร้อมที่จะไปหาซื้อธงธรรมจักรกับธงชาติเล็กๆสักคู่หนึ่งเอามาประดับที่หน้าบ้านของเราไหมประดับเสร็จแล้วพอวันรุ่งขึ้น1 มิถุนายนเราก็เก็บพับให้เรียบร้อยแล้วก็บูชาไว้ที่โต๊ะหมู่บูชาใส่พานไว้ก็ได้พอถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันต่อไปคือวันขึ้น15 ค่ำเดือน 8หลังเป็นวันอาสาฬหบูชาและแรม1 ค่ำเดือน 8เป็นวันเข้าพรรษา2 วันเราก็นำมาประดับไว้ที่หน้าบ้านอีก2 วันตามประกาศของสำนักนายกรัฐมนตรีที่ให้ประดับธงชาติคู่กับธงสัญลักษณ์ประจำชาติเอาไว้หน้าส่วนราชการและหน้าบ้านของเราก็จะดูซิว่าพวกเราจะมีความรู้สึกรู้สากับเรื่องนี้กันมากน้อยเพียงใดหรือไม่ใครคิดว่าไม่สำคัญไม่เห็นจำเป็นก็ไม่ต้องทำโยมใครคิดว่าสำคัญและมีความจำเป็นก็ประดับไปเถอะไม่ได้เสียหายอะไรเลยแต่น่าเสียดายและน่าเสียใจที่คนไทยเรานั้นมีความอ่อนแอทางด้านจิตสำนึกเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองฮะน่าเสียดายและน่าเสียใจเท่านั้นเองท่านผู้ฟังไม่มีใครเสียอะไรหรอกแต่พระพุทธศาสนาที่บรรพชนเราสละเลือดเนื้อชีวิตรักษามาเนี่ยบรรพชนเราดวงวิญญาณของบรรพชนเรานั่นแหละจะเสียใจมากที่ลูกหลานที่มันอยู่อย่างมีความสุขทุกวันนี้ไม่เห็นคุณค่าและความสำคัญในสิ่งที่บรรพชนเสียสละชีวิตรักษามานั่นก็คือพระพุทธศาสนาแค่ประดับธงชาติคู่กับธงธรรมจักรแค่เนี้ยในวันสำคัญเพียงไม่กี่วันในตลอด1 ปีทำกันไม่ได้ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษก็เสียใจแค่นี้แหละถ้าเราต้องการให้บรรพชนเราเสียใจอย่างนี้ไปทุกปีเราก็ไม่ต้องทำอะไรโยมอยู่เฉยๆอยู่กันแบบสบายๆให้ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษเราเศร้าหมองอยู่อย่างนั้นแหละซึ่งเห็นลูกหลานไม่เอาใจใส่เรื่องพวกนี้ก็แค่นั้นเองนะฮะอาตมาภาพก็ได้แต่มาบอกกับพวกเราให้ทราบถึงเรื่องนี้เพราะถ้าไม่พูดก็ไม่มีใครในประเทศนี้เขาจะพูดเรื่องนี้กันเลยโยมลองไปฟังรายการวิทยุใน4800 กว่าสถานีหรือกี่ร้อยสถานีไปฟังดูสิฮะมีใครพูดเรื่องประดับธงชาติคู่ธงธรรมจักรในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาบ้างไหมลองไปฟังดูสิมีไหมโยมถ้ามีช่วยบอกอาตมาด้วยอาตมาจะได้ทราบและจะได้ติดต่อพูดคุยกับเขาหน่อยว่าคุณคิดยังไงถึงมาพูดเรื่องนี้จำเป็นไหมและจำเป็นอย่างไรจะได้คุยกันแล้วเราก็จะได้ขยายผลตรงนี้กันออกไปแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรโยมอาตมาก็พูดอยู่คนเดียวนี่แหละนะใครจะว่าอาตมาเป็นอย่างไงก็ไม่เป็นไรโยมว่าไปเถอะเพราะนี่คือสิ่งที่อาตมาตั้งใจแล้วก็เห็นมองเห็นนะ
เห็นอดีตเห็นปัจจุบันแล้วก็เห็นอนาคตจากเรื่องเนี้ยเรื่องเดียวเนี่ยมองเห็นเลยอดีตเป็นยังไงปัจจุบันเป็นยังไงและจะส่งผลไปถึงอนาคตอย่างไรนะฮะเพราะฉะนั้นวิสาขาบูชาองค์การสหประชาชาติเขายกย่องระดับโลกแต่ในขณะที่ชาวพุทธแท้ๆเมืองไทยเราเนี่ยเป็นวันสำคัญของชาติมาตั้งแต่รัชกาลที่2แล้วแต่เรากลับไม่ใส่ใจกันเนี่ยมันน่าสนใจนะเรื่องนี้น่าสนใจน่าวิเคราะห์ฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทยแท้ๆยังไม่ประดับธงธรรมจักรคู่กับธงชาติตามประกาศของสำนักนายกรัฐมนตรีเลยแล้วเราจะไปพึ่งหวังอะไรใครที่ไหนละโยมใช่หรือไม่ก็คงจะต้องอัตตาหิอัตโนนาโถนั่นแหละโกหินาโถปโรสิยาอัตนาหิสุทันเตนะนาถังละพติทุลลพังอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนไว้นั่นแหละอาตมาก็ใช้พุทธศาสนสุภาษิตเนี่ยทำงานอยู่ทุกวันเนี่ยโยมใช้พุทธศาสนสุภาษิตอันนี้แหละสมัยเรียนนักธรรมเอกก็ใช้พุทธศาสนสุภาษิตนี้แหละไปแก้กระทู้ธรรมแล้วก็สอบผ่านได้นักธรรมเอกในพรรษาที่3นะฮะสอบได้พรรษา1นักธรรมตรีพรรษา2นักธรรมโทพรรษา3นักธรรมเอกก็ศึกษาเล่าเรียนควบคู่มากับพระอภิธรรมก็สอบได้ทุกชั้นเลยโยมนะฮะก็ถือว่าเป็นการศึกษาพระปริยัติธรรมมาจนเรียกว่ามีความรู้พอสมควรแล้วก็คู่กับการเจริญสติปัฏฐาน4มาด้วยนะฮะก็ทำควบคู่กันมาทั้งเรียนทั้งปฏิบัติทั้งปฏิบัติแล้วก็เรียนไปด้วยก็เลยเป็นคนแบบนี้เลยโยมนะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเขาสักเท่าไหร่หรอกนะพูดจาอะไรก็อย่างที่ญาติโยมก็ได้ยินได้ฟังกันนี่แหละนะพูดชัดถ้อยชัดคำนะไม่มีเขาเรียกอะไรนะไม่มีหางเหรอเขาพูดกันน่ะหางเสียงเหรอหางเสียงจ๊ะจ๋าค่าครับอะไรอย่างเงี้ยนะอาตมาไม่ค่อยมีนะคือมันเป็นวาสนาส่วนตัวที่ถูกฝึกแล้วก็ฝึกมาแบบนี้แล้วก็พูดแบบนี้มาโดยตลอดแล้วก็ถ้าพูดผิดก็ต้องขอหยุดแล้วก็พูดใหม่นะฮะแต่ถ้าไม่ผิดก็พูดไปเรื่อยๆอย่างนี้โยมนะฮะก็ถือว่าทำหน้าที่ต่อไป31พฤษภาคม31นะใครที่อ่านว่า30เบ็ดตกปลาเนี่ยนะโยมผิดอ่านให้ถูกนะ31อ่างนะโยมไม่ใช่บอใบไม้นะ31ออกเสียงให้ถูกด้วยไม่งั้นมันจะเพี้ยนไปหมดวันที่31วันวิสาขบูชานี้มีกิจกรรมหนึ่งที่ทางรายการประกาศประชาสัมพันธ์เชิญชวนญาติโยมร่วมบุญกันนั่นก็คืองานทอดผ้าป่าค่าน้ำค่าไฟให้กับสถานีวิทยุแห่งหนึ่งที่กำลังลำบากอาตมาภาพได้สนทนากับผู้อำนวยการสถานีวิทยุสถานีนี้บอกเลยว่าน่าเห็นใจมากท่านมัวแต่ไปช่วยงานวัดป่าจริยธรรมงานบำเพ็ญกุศลศพพระครูจริยสารธรรมตั้งแต่วันที่24เมษายนเป็นต้นมาจนกระทั่งถึงวันชาปนกิจหรือวันพระราชทานเพลิงศพในต้นเดือนพฤษภาคมกิจกรรมงานวัดวาอารามของท่านไม่ได้จัดไม่ได้ทำไม่ได้มีอะไรเลยปรากฏว่าช่วงเดือนเมษายนเนี่ยปัจจัยค่าน้ำค่าไฟไม่พอลองคิดดูไปช่วยผู้อื่นแต่ตัวเองต้องลำบากเพราะฉะนั้นในวันที่31พฤษภาคมเนี้ยโยมไปช่วยท่านนะท่านจัดงานทอดผ้าป่าค่าน้ำไฟสถานีวิทยุวัดศรีอุดมวงศ์ตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยของท่านอาจารย์พระครูดมวรานุวัฒน์ของเรานี่แหละโยมไปกันนะโยมไปร่วมงานวิสาขบูชาสวดมนต์ไหว้พระกับท่านอาจารย์พระครูร่วมกันกับท่าน
แล้วก็บริจาคปัจจัยร่วมเป็นกองผ้าป่าเพื่อถวายค่าน้ำไฟให้กับสถานีวิทยุ 101.75 เมกะเฮิรตซ์ให้แก่ท่านสำหรับญาติโยมท่านใดที่อยู่ในต่างจังหวัดฟังรายการอยู่ถ้าโยมมีศรัทธาเห็นอกเห็นใจครูบาอาจารย์ที่ทำงานอย่างท่านพระครูดมวรานุวัตรที่ประกาศนี้โยมก็สามารถโอนปัจจัยเข้ามาทางบัญชีธนาคารของวัดศรีอุดมวงศ์ได้โดยตรงคนละไม้คนละมือคนละเล็กคนละน้อยญาติโยมเพื่อให้ครูบาอาจารย์ของเราได้ทำหน้าที่กันต่อโอนปัจจัยทำบุญเข้ามาได้ที่ธนาคารกรุงไทยหมายเลขบัญชี403-196-3777ธนาคารกรุงไทยเลขบัญชี403-196-3777จดเบอร์โทรศัพท์ของท่านอาจารย์พระครูไว้สักนิดหนึ่งเผื่อมีอะไรที่จะสอบถามเพิ่มเติมในเดือนมิถุนายนตั้งแต่วันที่1มิถุนายนจนถึงวันที่10มิถุนายนศกนี้มีกิจกรรมงานปฏิบัติธรรมอยู่ปริวาสกรรมอีกแห่งหนึ่งที่ทางรายการขอแนะนำครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์นะครับนิมนต์มาอยู่ปริวาสกรรมกันได้ณวัดสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีวัดสามชุกนั้นหลวงพ่อพระครูสุวรรณวิจิตรเจ้าวาดจัดงานปริวาสกรรมเป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนมิถุนายนนี่แหละครับโดยใช้ข้างแรม1 ค่ำเดือน 7เป็นกำหนดของวันอยู่ปริวาสกรรมเพราะนั้นพระสงฆ์รูปใดหรือแม้แต่ญาติโยมบาศกอุบาสิกาที่จะบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรมอยู่ร่วมกันในงานปริวาสก็ขอเชิญได้ติดต่อสอบถามรายละเอียดมาที่วัดสามชุกหมายเลขโทรศัพท์ที่วัดสามชุกนี้มีสถานีวิทยุออกอากาศธรรมะอยู่เช่นเดียวกันคลื่น 100.25 เมกะเฮิรตซ์ญาติโยมใครจะร่วมทำบุญค่าน้ำค่ากระแสไฟฟ้าเพื่อถวายครูบาอาจารย์ให้กับงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็สามารถร่วมบุญได้ติดต่อเข้ามาที่หมายเลขโทรศัพท์ดังกล่าวนะโยมนะและก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทางรายการประกาศเชิญชวนญาติโยมสาธุชนที่สามารถเดินทางมาร่วมงานได้เนี่ยให้มาร่วมงานกันญาติโยมงานนี้ก็คืองานมอบรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมประจำปีพระพุทธศักราช 2569 ซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยสาธุชนญาติโยมที่มีความสนใจจะส่งประวัติของบุคคลไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์สามเณรแม่ชีภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาคฤหัสถ์ใครก็ตามที่ท่านเห็นว่ามีผลงานด้านทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาอย่างชัดเจนและมีผลงานมานานแล้วแต่ยังไม่ได้รับการ
ประกาศยกย่องเชิดชูในการเสียสละของท่านเนี่ยโยมก็สามารถส่งประวัติของท่านเข้ามาที่สมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยเพื่อให้ทางคณะกรรมการได้พิจารณามอบหรือถวายรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมให้แก่ท่านเหล่านั้นได้โดยท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาที่สมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยได้ทุกวันนะตามรายละเอียดที่ทางรายการเคยประกาศแนะนำทุกท่านไปบ้างแล้วโดยเฉพาะให้ติดต่อไปที่หมายเลขโทรศัพท์ของสมาคมนะเพราะฉะนั้นนะครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ของเราที่ท่านทำงานเพื่อพระพุทธศาสนามีอยู่มากมายทั่วราชอาณาจักรซึ่งทางสมาคมเองนั้นไม่สามารถจะไปสืบทราบได้ทั้งหมดแต่ก็ต้องอาศัยเหล่าบรรดาพุทธบริษัทของเราทั้งฝ่ายบรรพชิตฝ่ายคฤหัสถ์ได้ช่วยกันคัดสรรบุคคลเหล่านั้นส่งมาให้กับทางสมาคมได้พิจารณาในแต่ละปีเพื่อได้กราบอาราธนานิมนต์และเรียนเชิญท่านเหล่านั้นเนี่ยเข้ามารับรางวัลในแต่ละปีซึ่งในแต่ละปีนั้นก็มีผู้คนส่งรายชื่อผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยเนี่ยเข้ามาที่สมาคมเพื่อให้คณะกรรมการของสมาคมได้คัดเลือกเป็นจำนวนมากทุกปีและรายชื่อที่ส่งเข้ามานั้นเนี่ยทางสมาคมก็เก็บเอาไว้นะฮะไม่ได้ทิ้งเลยญาติโยมเพื่ออะไรเพื่อพิจารณาในปีต่อๆไปนะฮะพิจารณาในปีต่อๆไปแล้วก็จะให้เข้ารับในปีถัดๆไปกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นส่งมาได้เลยญาติโยมถ้าเห็นว่าผลงานของท่านมีแล้วก็เข้าตากรรมการก็จะได้พิจารณาเพื่อให้ท่านได้เข้ารับรางวัลในโอกาสต่อๆไปด้วยจึงแจ้งและประกาศให้กับทุกท่านได้ทราบส่วนหมายเลขโทรศัพท์นั้นขอให้ญาติโยมสาธุชนพระคุณเจ้านะครับจดเบอร์โทรศัพท์ของสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยเอาไว้สักนิดหนึ่งเพื่อจะสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมนะครับนะจดไว้นะครับหมายเลขโทรศัพท์02 058ขออภัย02-058-3799หรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือ089-982-5598หรือ089-9606และ085-834-2463นี่เป็นหมายเลขโทรศัพท์ของสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยยินดีที่จะประกาศคุณความดีให้กับชาวพุทธหรือบุคคลผู้สนับสนุนส่งเสริมกิจการทางพระพุทธศาสนาถ้ามีผลงานที่ปรากฏชัดและเป็นที่ยอมรับแก่ผู้คนในสังคมทางสมาคมนั้นยินดีที่จะประกาศรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมเพื่อเป็นเกียรติแก่ท่านทันทีนี่คือสิ่งที่ทางสมาคมตั้งใจหวังเอาไว้ว่าจะได้ช่วยกันส่งเสริมบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ให้กับพระบวรพุทธศาสนาไม่ว่าท่านจะอยู่ในประเทศหรือว่าอยู่ในต่างประเทศก็ตามนึ่งเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกัน
นะญาติโยมสาธุชนทุกท่าน เราอยู่ในโลกแห่งการสมมุติเราต้องยอมรับท่านผู้ฟังว่าสิ่งสมมุติทั้งหลายทั้งปวงที่มนุษย์ในโลกนี้กำหนดกันขึ้นมาไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มันคือความจำเป็นประการหนึ่งที่ชาวโลกเขาใช้กันเขาถือปฏิบัติกันเชื่อถือกันเราก็ว่ากันไปตามที่ชาวโลกเขากำหนดที่เขาเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เราก็ทำกันไปทางสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยโดยท่านพลเอกธงชัยเกื้อสกุลและคณะกรรมการทั้งหมดก็มีความคิดในลักษณะเดียวกันนี้โดยให้กำลังใจซึ่งกันและกันถามว่าถ้าทางสมาคมไม่ดำเนินการจัดทำรางวัลนี้ประกาศแล้วก็ทำกิจกรรมอยู่เฉพาะในสมาคมของตนเนี่ยถามว่าทางสมาคมเดือดร้อนไหมทางสมาคมไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยนะสบายเสียอีกด้วยทำงานอยู่แค่ส่วนงานของตนแล้วก็เชิญผู้คนมาร่วมกิจกรรมตลอดทั้งปีก็เหมือนกับวัดวาอารามสำนักต่างๆที่มีการจัดกิจกรรมเป็นปกติในสำนักของแต่ละสำนักเหมือนกันท่านผู้ฟังแต่ทางสมาคมเนี่ยเล็งเห็นประโยชน์ที่กว้างกว่านั้นแล้วมองอะไรที่ไกลกว่านั้นเยอะเป็นการช่วยประกาศให้ชาวพุทธที่มีคุณค่าและทำประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นที่ปรากฏแก่คนทั่วไปในสังคมเพื่อให้เขานั้นมีกำลังใจในการทำคุณงามความดีทำประโยชน์เพื่อพระบวรพุทธศาสนาต่อไปอย่างไม่ย่อท้อแล้วก็จะเป็นกำลังสำคัญเพิ่มมากขึ้นนี่คือเจตนาของสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาประเทศไทยและคณะกรรมการของสมาคมแต่ละท่านนั้นล้วนแล้วแต่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายคฤหัสถ์ด้วยกันทั้งนั้นเลยอาตมาภาพเองเนี่ยก็ไม่เคยคาดคิดว่าตัวเองจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านให้เข้าไปดำรงตำแหน่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการของสมาคมโดยท่านพลเอกธงชัยเกื้อสกุลแล้วก็ท่านเจ้าคุณพระธรรมกิติเมธีพระเถระอีกหลายรูปท่านก็พิจารณาแล้วก็เห็นว่ากระผมและอาตมาภาพเนี่ยเหมาะสมที่จะมานั่งอยู่ในตำแหน่งของสมาคมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่ช่วยกันดำเนินการให้กับกิจกรรมของสมาคมอย่างน้อยๆก็คอยเป็นปากเป็นเสียงเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับทางสมาคมอย่างวันนี้ได้มีโอกาสจัดรายการแล้วก็ได้พูดถึงสมาคมให้กับทุกท่านได้รับรู้รับทราบร่วมกันก็ถือว่าเป็นการประกาศกิจกรรมของสมาคมให้กับท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านได้รับทราบร่วมกันว่าสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยนี้ทำอะไรและดำเนินการอย่างไรมีใครเป็นคณะกรรมการอำนวยการกรรมการบริหารกรรมการดำเนินการของสมาคมบ้างซึ่งเราก็ได้ทราบรายชื่อกันไปแล้วทางรายการได้นำมาอ่านออกอากาศไปเมื่อวัน2 วันที่ผ่านมาซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นบุคลากรที่สำคัญของประเทศไทยของเราก็ว่าได้ถึงแม้ว่าจะไม่มีชื่อเสียงในระดับที่เรียกว่าออกสื่ออยู่เป็นประจำทุกวันก็ตามแต่ท่านเหล่านี้ก็ทำประโยชน์ให้กับสังคม
ให้กับประเทศชาติเสมอมาแต่ไม่ได้เป็นที่รู้จักของผู้คนโดยทั่วไปเท่านั้นอาตมาภาพและกระผมในฐานะที่เป็นประชาสัมพันธ์ในส่วนหนึ่งนะฮะของสมาคมเนี่ยก็ถือโอกาสที่ตนเองมีรายการคดีโลกคดีธรรมอยู่นี้นะได้มาประกาศประชาสัมพันธ์แจ้งบอกกับท่านทั้งหลายให้ได้รับทราบถึงนะกิจกรรมที่ทางสมาคมได้ดำเนินได้จัดได้ทำให้กับทุกท่านได้รับรู้รับทราบเพื่อร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันก็ถือว่าเป็นการประกาศคุณงามความดีของกันและกันให้กับทุกท่านได้ทราบและเดี๋ยวถ้าหากว่ามีเวลามีจังหวะดีๆก็จะได้นำรายชื่อผู้เข้ารับรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมประจำปีพระพุทธศักราช 2569 เนี่ยในปีนี้เนี่ยนะฮะมาทยอยอ่านให้พวกเราได้ฟังกันว่ามีใครบ้างเดี๋ยวเราคอยติดตามรับฟังผ่านทางรายการคดีโลกคดีธรรมนี้แหละซึ่งจะนำมาประกาศแจ้งให้กับพวกเราได้ทราบก่อนวันงานแน่นอนเราจะได้ทราบกันนะถือว่าเป็นการเชิดชูบุคคลที่ทำความดีให้กับบ้านเมืองของเราโดยเฉพาะส่งเสริมกิจการของพระพุทธศาสนาทำไมจึงพูดว่าเป็นบุคลากรที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติเพราะเขาเหล่านี้เป็นผู้ส่งเสริมพระพุทธศาสนาอ้าวแล้วศาสนาพุทธมาเกี่ยวอะไรกับชาติบ้านเมืองด้วยล่ะบางท่านบางคนก็อาจจะมีข้อสงสัยในประเด็นนี้ก็ขอตอบแบบง่ายๆว่าก็เพราะพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยของเรานั่นเองไม่ใช่อื่นใดเลยฮะเพราะพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยและมีผู้คนส่งเสริมกิจการของพระพุทธศาสนาทำนุบำรุงกิจการของพระพุทธศาสนาทำบุญสุนทานช่วยเหลือเกื้อกูลกิจการของพระพุทธศาสนาเป็นที่ปรากฏอยู่ในสังคมนั่นเองทางสมาคมจึงประกาศเกียรติคุณให้กับท่านเหล่านั้นถือว่าเป็นการเสริมส่งแรงส่งหนุนส่งให้กับท่านเหล่านั้นมีกำลังใจเพิ่มขึ้นเท่ากับว่าสมาคมเนี่ยช่วยส่งเสริมการทำคุณงามความดีให้กับผู้คนในสังคมใช่หรือไม่การประกาศเกียรติคุณคุณงามความดีของท่านเหล่านี้คือการส่งเสริมใช่หรือไม่นี่แหละคืองานของสมาคมท่านผู้ฟังอาตมาภาพเองนั้นก็ได้รับการประกาศเกียรติคุณจากสมาคมในช่วงแรกๆท่านได้ประกาศรายชื่ออาตมาให้เข้ารับรางวัลเสาอโศกผู้นำศีลธรรมเมื่อหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยโยมจำปีไม่ได้แล้วอาตมาดีใจนะโยมที่ผู้ใหญ่ท่านเห็นคุณค่าแล้วก็มอบรางวัลให้ทำให้อาตมาเนี่ยมีกำลังใจมากนี่คือพูดถึงส่วนตัวก่อนนะโยมส่วนตัวนะฮะทำงานมาทำหน้าที่มาอะไรมาเนี่ยไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะได้รับรางวัลได้รับคำประกาศเกียรติคุณจากใครไม่ได้คิดอย่างนั้นเพราะว่าเราทำงานเพื่องานทำประโยชน์เพื่อประโยชน์ทำหน้าที่ก็เพื่อหน้าที่เหมือนอย่างที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านสอนอาตมาจำคำของหลวงพ่อพุทธทาสมาแล้วก็เอาไว้ในหัวใจตลอดเลยว่าทำงานเพื่องานทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ไม่มีตัวตนทำอะไรแล้วอย่ามีตัวตนถ้ามีตัวตนแล้วมันจะหนักแล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆด้วยลองดูเถอะเราทำคุณค่าทำประโยชน์ช่วยเหลือเกื้อกูลใครทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีอัตตาตัวตนอยู่นะมันจะมีคำว่าฉันทำ
กูเป็นคนทำผลงานของกูเห็นไหมฮะขออภัยนะโยมใช้คำของหลวงพ่อพุทธทาสมันจะเป็นอย่างนั้นโยมอาตมาจึงเชื่อหลวงพ่อพุทธทาสทำอะไรก็แล้วแต่ทิ้งให้กับผลงานให้หมดโดยที่เราไม่ต้องมีตัวมีตนที่จะต้องได้ต้องมีต้องเป็นอะไรทั้งสิ้นและสุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมมันทำให้เราเนี่ยเบาใจเบาไม่ใช่ใจลอยนะโยมจิตใจก็เบาไม่หนักไม่อึ้งไม่เครียดไม่ต้องไปดิ้นรนขวนขวายต้องการอะไรมันไม่มีตรงนั้นแล้วมันเบาเนี่ยคือมันเบาอย่างนี้ทำอย่างเดียวทำหน้าที่ใครวานมาใครให้ช่วยอะไรทำได้เราทำเลยอย่างประกาศงานบุญของครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่มีใครมาใช้ผมไม่มีใครมาใช้กับอาตมานะโยมพระครูดมก็ไม่ได้บอกว่าช่วยประกาศให้ผมหน่อยนะท่านพระครูจริยสารธรรมที่มรณภาพไปแล้วช่วยประกาศให้ผมหน่อยนะไม่มีใครมาบอกนะโยมทำเองฮะอะไรที่ดีอะไรที่เป็นประโยชน์อาตมาทำเลยโยมแม้แต่งานปฏิบัติธรรมของวัดป่าจริยธรรมเนี่ยวิปัสสนาคอร์สเข้มเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยที่กำลังจะจัดเพื่อบูชาท่านพระครูจริยสารธรรมที่เขาจัดเขาทำกันอยู่เนี่ยอาตมาก็ประกาศก็บอกกับญาติโยมไปว่าเขามีงานปฏิบัตินะโยมที่วัดป่าจริยธรรมเนี่ยเป็นประจำทุกเดือนเลยหรือแม้แต่ของวัดป่าสะพานสองของท่านพระอาจารย์บัวเรียนพุทธสโรเนี่ยก็เช่นกันเนี่ยกำลังจัดปฏิบัติคอร์สวิปัสสนากันอยู่ทั้งวัดป่าจริยธรรมทั้งวัดป่าสะพานสองเขาจัดเขาทำกันอยู่แม้แต่ของวัดที่อาตมาจำวัดอยู่ก็กำลังอบรมพระวิปัสสนาจารย์ทั่วประเทศอยู่ตอนนี้ก็คือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์เขตพระนครกรุงเทพมหานครอาตมาก็ประกาศของวัดตัวเองก็ประกาศของวัดอื่นก็ประกาศถ้าทราบข้อมูลอย่างวัดทางสายเนี่ยของหลวงพ่อไมตรีเนี่ยพระครูเมตตาปุญโญภาสเจ้าคณะอำเภอบางสะพานเห็นไหมจัดงานปริวาสกรรมวันที่30พฤษภาคมไปสิ้นสุดวันที่8มิถุนายนในวัดทางสายหลวงพ่อวัดสามชุกสุพรรณบุรีเห็นไหมจัดงานปริวาสเหมือนกัน1มิถุนายนไปสิ้นสุดวันที่10มิถุนายนก็ประกาศให้ครูบาอาจารย์ท่านอนุโมทนาบุญญาติโยมให้ช่วยกันสนับสนุนทำบุญกับครูบาอาจารย์เหล่านี้ที่ท่านจัดงานไม่มีใครมาบีบบังคับไม่มีใครมาสั่งไม่มีใครมาขอร้องวิงวอนให้พูดให้ประกาศแต่ทำโดยสำนึกอย่างวัดหนองกายวัดฝายหินเนี่ยท่านมีกิจกรรมตลอดโดยเฉพาะวัดหนองกายอำเภอแม่แตงเชียงใหม่เนี่ยโยมท่านดูแลพระอยู่ปริวาสตลอดทั้งปีทั้งชาติโยมทราบไหมญาติโยมชาวเชียงใหม่ที่ฟังรายการอาตมานะโยมนะครูบาอาจารย์เจ้าอาวาสวัดหนองกายเนี่ยท่านเมตตาท่านเอื้อเฟื้อท่านมีน้ำจิตน้ำใจมากต่อเพื่อนสหธรรมิกต่อครูบาอาจารย์ของเราทั่วประเทศไม่ว่ารูปใดรูปไหนก็ตามท่านต้องการจะมาชำระศีลให้บริสุทธิ์ท่านยินดีบริการให้ภัตตาหารเช้าเพลน้ำปานะสถานที่ทั้งกิจกรรมอื่นๆท่านบริการให้เลยมาอยู่แบบฟรีๆไม่ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นท่านจัดให้ทางวัดมีค่าใช้จ่ายแล้วก็ประกาศเชิญชวนญาติโยมเอาไปช่วยครูบาอาจารย์นะโยมใครสะดวกใครว่างวัดหนองกายเนี่ยจัดงานปริวาสเพื่ออนุเคราะห์พระสงฆ์อยู่นะโยมไปช่วยท่านอุโบสถทรงเจดีย์พุทธคยาวัดหนองกายก็ยังสร้างไม่เสร็จโยมถ้ามีกำลังพอไปช่วยครูบาอาจารย์นะโยมนะบริจาคให้ช่วยท่านสร้างอุโบสถให้เสร็จอย่างเนี้ยก็ประกาศให้ท่านหรือวัดอื่นๆวัดบ้านปลาคูนวัดอารามมงคลวัดสวนป่าดอนยานางนะฮะครูบาอาจารย์เหล่านี้
ทำงานพระศาสนาอยู่ตลอดไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนกันเลยญาติโยมรวมทั้งวัดต่างๆทั่วราชอาณาจักรโยมใกล้ที่ไหนอยู่ที่ไหนทำบุญสนับสนุนลูกหลานครูบาอาจารย์ของเราที่นั่นนะโยมนะนี่แหละคือการช่วยกันสร้างชาติและเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องสร้างชาติให้พวกเราได้ฟังกันต่อเพราะอาตมาภาพก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของการสร้างชาติอยู่เหมือนกันส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวรอฟังโอกาสต่อๆไปนะโยมเนาะวันนี้เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังต้องขอสมมุติยุติไว้ที่เพียงเท่านี้พบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรเสียงธรรมเสียงเทศสร้างสุขสีธรรมะสนอกว่าดนตรีเพราะพริ้งนำจิตจากอเวจีมืดจัดท่านเอ่ยสุขสว่างสลายทุกข์ทิ้งสนอแท้เสียงธรรมเจริญสุขสวัสดีเพื่อนนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายดูก่อนท่านผู้เจริญคนชั่วเมื่อขณะทำชั่วอยู่และกรรมชั่วยังไม่ให้ผลเขากระยิมยินดีว่าเขาเก่งกล้าสามารถทำอย่างนั้นได้อย่างนี้ได้ไม่มีใครว่าอะไรไม่มีใครกล้าทักท้วงเขายิ่งเหิมเกริมทำชั่วต่อไปอย่างเมามันแม้ผู้หวังดีจะตักเตือนท้วงติ่งก็ดูหมิ่นผู้ตักเตือนนั้นว่าเป็นผู้เยาว์กว่าบ้างมีศักดิ์ศรีน้อยกว่าบ้างเขาหลงตนหลงอำนาจวาสนาอันเป็นของชั่วคราวแต่เมื่อใดกรรมชั่วอันเขาสั่งสมวันละน้อยเพิ่มพูนมากขึ้นและวิบากแห่งกรรมดีแต่เก่าก่อนก็ร่อยหลอลงวันละน้อยจนหมดสิ้นไม่มีแรงต้านทานอีกแล้วเมื่อนั้นเขาต้องเสวยกรรมอันทารุณแสบเผ็ดและไม่มีสิ่งใดทัดทานได้เมื่อนั้นแหละเขาย่อมจะรู้สึกตัวแต่ก็แก้ไขอะไรไม่ได้เสียแล้วกรรมชั่วที่บุคคลทำแล้วยังไม่ให้ผลเหมือนน้ำนมที่รีดใหม่ในขณะนั้นยังไม่ทันแปรไปภิกษุทั้งหลายบาปกรรมก็ย่อมตามแผดเผาคนพาลเหมือนไฟที่เท่ากรบไว้ดูก่อนท่านผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งกรรมบุคคลบางคนเมื่อทำกรรมชั่วลงไปแล้วกรรมนั้นยังไม่ให้ผลก็สำคัญผิดว่าผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วไม่มีจึงชราใจทำอีกและทำไปเรื่อยๆเหมือนเด็กน้อยเหยียบฐานไฟที่เท่ากรบไว้เข้าใจว่าไฟไม่ร้อนแต่พอเท่าที่กรบไว้นั้นออกไปสิ้นไฟย่อมไหม้เขาให้เร่าร้อนฉันใดบุคคลผู้มีกรรมชั่วก็ฉันเดียวกันเมื่อกรรมชั่วยังไม่ให้ผลเพราะผลแห่งกรรมดีบางอย่างคุ้มครองอยู่เขาย่อมประมาทเพลิดเพลินในการทำชั่วนั้นเมื่อไฟไหม้บ้านภาชนะเครื่องใช้ที่เจ้าของนำออกไปได้ของนั้นก็เป็นประโยชน์แก่เจ้าของที่นำออกไปได้ส่วนภาชนะของใช้ที่เจ้าของนำออกไม่ได้
ก็ถูกไฟไหม้วอดวายอยู่ณที่นั้นเองฉันใดเมื่อโลกนี้ถูกไฟคือความแก่ความตายไหม้อยู่ก็ฉันนั้นคือผู้ฉลาดย่อมนำของออกด้วยการให้ทานของที่บุคคลให้แล้วชื่อว่านำออกดีแล้วมีความสุขเป็นผลส่วนของที่ยังไม่ได้ให้หาเป็นเช่นนั้นไม่แต่โจรอาจขโมยเสียบ้างไฟอาจจะไหม้เสียบ้างอีกอย่างหนึ่งเมื่อความตายเข้ามาถึงบุคคลย่อมสละทรัพย์สมบัติและแม้สรีระของตนไว้นำไปไม่ได้เลยผู้มีปัญญาความรู้ความจริงในข้อนี้แล้วพึงบริโภคใช้สอยพึงให้เพื่อสงเคราะห์ผู้อื่นเมื่อได้ให้ได้บริโภคตามสมควรแล้วเป็นผู้ไม่ถูกติเตียนย่อมเข้าสู่ฐานะอันประเสริฐพระพุทธองค์ตรัสว่าความตนีลาภเป็นความโง่เขลาเหมือนชาวนาผู้ไม่ฉลาดไม่ยอมหว่านพันธุ์ข้าวลงในนาเขาเก็บพันธุ์ข้าวปลูกไว้จนเน่าและเสียไม่สามารถจะปลูกได้อีกข้าวเปลือกที่หว่านลงแล้ว1 เมล็ดย่อมได้ผล1 รวงฉันใดทานที่บุคคลทำแล้วก็ฉันนั้นย่อมมีผลมากมีผลไพศาลการรวบรวมทรัพย์ไว้โดยไม่ได้ใช้สอยให้เป็นประโยชน์ทรัพย์นั้นจะมีเรียบร้อยสะอาดเยือกเย็นน่ารื่นรมมหาชนย่อมได้อาศัยนำไปอาบดื่ม
และใช้สอยตามต้องการโภชนะของคนดีย่อมเป็นดังนี้หาหมดไปโดยเปล่าประโยชน์ไม่ ดูก่อนท่านทั้งหลายนักกายกรรมผู้มีกำลังมากหรือนักมวยปล้ำซึ่งมีพลังมหาศาลนั้นก่อนที่จะได้กำลังมาเขาก็ต้องออกกำลังไปก่อนการเสียสละนั้นก็คือการได้มาซึ่งผลอันเลิศในบั้นปลายผู้ไม่ยอมเสียสละอะไรย่อมไม่ได้อะไรเลยจงดูเถิดมนุษย์ทั้งหลายย่อมรดน้ำต้นไม้ที่โคนแต่ไม้นั้นย่อมได้ผลที่ปลายท่านทั้งหลายจงพิจารณาดูความจริงตามธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งเถิดคือแม่น้ำสายใดเป็นแม่น้ำตายไม่ไหลถ่ายเทไปสู่ที่อื่นหยุดนิ่งขังอยู่ที่เดียวแม่น้ำสายนั้นย่อมพลันตื้นเขินและสกปรกเน่าเหม็นเพราะสิ่งสกปรกตกลงมามิได้ถ่ายเทนอกจากนี้บริเวณใกล้ๆแม่น้ำสายนั้นจะหาพันธุ์พืชธัญญาหารที่สวยสดก็หายากแต่แม่น้ำสายใดไหลเอื่อยลงสู่ทะเลหรือแตกสาขาออกไปไหลเรื่อยไปมันไม่รู้จักหมดสิ้นคนทั้งหลายได้อาศัยอาบดื่มและใช้สอยตามปรารถนามันจะใสสะอาดอยู่เสมอไม่มีวันเหม็นเน่าหรือสกปรกได้เลยพืชพันธุ์ธัญญาหารณบริเวณใกล้เคียงก็เขียวสดสวยงามบุคคลผู้ตระหนี่มีมือไม่ปล่อยแล้วเมื่อได้ทรัพย์ก็เก็บตุนไว้ไม่ถ่ายเทให้ผู้อื่นบ้างก็เหมือนกับแม่น้ำตายไม่มีประโยชน์อะไรแก่ใครส่วนผู้ไม่ตระหนี่เป็นเหมือนแม่น้ำที่ไหลเอื่อยอยู่เสมอกระแสไม่ขาดทั้งยังเป็นประโยชน์แก่มนุษย์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นสาธุชนได้ทรัพย์แล้วพึงบำเพ็ญตนเสมือนแม่น้ำที่ไหลใสสะอาดไม่พึงเป็นเช่นแม่น้ำตายเพราะฉะนั้นบุคคลไม่ควรประมาทว่าบุญหรือบาปแม้เพียงเล็กน้อยจะไม่ให้ผลไม่จะได้พูดถึงอันม้าอัสดรนั้นคือสัตว์ผสมระหว่างม้าและลาคือแม่เป็นม้าพ่อเป็นลา
ลูกออกมาจึงได้ลักษณะที่ดีเยี่ยมคือได้ลักษณะเร็วจากแม่และได้ลักษณะอดทนจากพ่อม้าเป็นสัตว์ที่มีฝีเท้าเร็วมากจนได้นามอีกอย่างหนึ่งว่ามโนมัยหมายความว่าสำเร็จเร็วดั่งใจส่วนลานั้นทนทานมากในการนำภาระหนักปีนที่โกรกชันได้เก่งเมื่อลักษณะทั้งสองประการมารวมกันคือทั้งเร็วและทนก็เป็นคุณลักษณะที่ดีเยี่ยมหันมามองดูมนุษย์เราผู้ใดมีคุณลักษณะทั้งสองอย่างคือทั้งเร็วและอดทนผู้นั้นก็จัดได้ว่าประเสริฐคนบางคนมีสติปัญญาดีรู้อะไรได้เร็วแต่ไม่ทนทานอ่อนแอเบื่อหน่ายงานง่ายจับจดในที่สุดก็เอาดีไม่ค่อยจะได้ส่วนบางคนทนทานบึกบึนแต่ขาดสติปัญญารู้อะไรได้ช้าจึงทำให้เสียเวลามากเกินไปในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งและคนในโลกส่วนมากก็มักจะได้ลักษณะเดียวแต่ดูเหมือนพระศาสดาจะทรงสรรเสริญความเพียรพยายามมากอยู่เมื่อได้พยายามแล้วไม่สำเร็จสมประสงค์ใครเล่าจะลงโทษผู้นั้นได้กล่าวถึงสัตว์อาชาไนยหมายถึงสัตว์ที่ได้รับการฝึกฝนแล้วให้ควรแก่การงานประเภทนั้นๆโดยนัยนี้สัตว์ทุกประเภทสามารถเป็นอาชาไนยถ้าได้รับการฝึกให้เหมาะแก่การใช้งานแต่บรรดาอาชาไนยด้วยกันบุรุษอาชาไนยหรือคนอาชาไนยประเสริฐที่สุดเพราะเหตุนี้พระตถาคตเจ้าจึงตรัสว่าบรรดามนุษย์ด้วยกันคนที่ฝึกตนแล้วประเสริฐที่สุดคำว่าฝึกตนนั้นหมายถึงฝึกจิตของตนให้ดีงามรับได้ทนได้แม้ในภาวะที่คนทั่วๆไปรู้สึกว่าไม่น่าจะทนได้การฝึกจิตก็เหมือนกันกับการยกน้ำหนักต้องค่อยทำค่อยไปเมื่อได้ที่แล้วก็เป็นจิตที่ทนทานและมีอภินิหารเป็นอัศจรรย์ดูก่อนสุทัตตะผู้ตื่นอยู่มิได้หลับย่อมรู้สึกว่าราตรีหนึ่งยาวนานผู้ที่เดินทางจนเมื่อยล้าแล้วรู้สึกว่าโยชน์หนึ่งเป็นหนทางที่ยืดยาวแต่สังสารวัฏคือการเวียนเกิดเวียนตายของสัตว์ผู้ไม่รู้พระสัจธรรมยังยาวนานกว่านั้นดูก่อนสังสารวัฏนี้หาเบื้องต้นเบื้องปลายได้โดยยากสัตว์ผู้พอใจในการเกิดย่อมเกิดบ่อยๆและการเกิดบ่อยๆนั้นตถาคตกล่าวว่าเป็นความทุกข์เพราะสิ่งที่ติดตามความเกิดมาก็คือความแก่ชราความเจ็บปวดทรมานและความตายความต้องพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักความต้องประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักความแห้งใจความคร่ำครวญความทุกข์กายทุกข์ใจและความคับแค้นใจอุปมาเหมือนเห็ดซึ่งโผล่ขึ้นมาจากดินและนำดินติดขึ้นมาด้วยหรืออุปมาเหมือนโคซึ่งเทียมเกวียนแล้วจะเดินไปไหนก็มีเกวียนติดตามไปทุกคนทุกแห่งสัตว์โลกเกิดมาก็นำทุกข์ประจำสังขารติดมาด้วยตราบใดที่เขายังไม่สลัดความพอใจในสังขารออกความทุกข์ก็ย่อมติดตามไปเสมอเหมือนโคที่ยังมีแอกเกวียนครอบคออยู่ล้อเกวียนย่อมติดตามไปทุกฝีก้าว
บัณฑิตเมื่อประสบลาภผลมีความเจริญรุ่งเรืองย่อมสงเคราะห์คนอื่นด้วยธรรมวิธีคือทางอันถูกต้องและแนะนำในสิ่งที่ควรแนะนำให้สิ่งที่ประกอบด้วยประโยชน์หาโทษมิได้เมื่อประสบทุกข์ก็ไม่ทิ้งธรรมไม่นำความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นเหมือนอ้อยเข้าสู่หีบยนต์ก็ไม่ทิ้งรสหวานคชสารเข้าสู่สงครามอยู่ท่ามกลางอันตรายก็ไม่ทิ้งลีลาอันสง่างามทองคำแม้เข้าสู่เบ้าสูบก็ไม่กลับกลายเป็นทองแดงหรือกระเบื้องคนพาลยิ่งประสบทุกข์ยิ่งทิ้งธรรมละเมิดธรรมและจะละเมิดธรรมมากขึ้นเมื่อประสบผลดีมีความสุขแต่บัณฑิตมีลักษณะตรงกันข้ามยิ่งประสบทุกข์ยิ่งเห็นธรรมและเมื่อประสบความสุขมีลาภสรรเสริญก็ยิ่งจะได้โอกาสประพฤติธรรมมากขึ้นสัตว์ทั้งหลายย่อมสะดุ้งหวาดกลัวต่อความตายสัตว์ทั้งหลายต่างปรารถนาความสุขสบายเกลียดหน่ายต่อความทุกข์สิ่งที่สัตว์รักที่สุดก็คือชีวิตสิ่งที่สัตว์กลัวที่สุดก็คือความตายคนอาจจะยอมเสียสละคนอื่นสมบัติอื่นตลอดจนอวัยวะบางส่วนเพื่อให้ชีวิตคงอยู่ชีวิตมีค่าสูงสุดผู้ที่เรารักที่สุดก็คือผู้ที่ให้ชีวิตแก่เราได้แก่มารดาบิดาผู้ที่ชังที่สุดคือผู้ที่เอาชีวิตของเราไปเราอาจจะรู้สึกภูมิใจเมื่อได้ให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งแก่ผู้อื่นแต่เราจะได้ภูมิใจที่สุดเมื่อได้ให้ชีวิตแก่ผู้อื่นทรัพย์ภายนอกเราเกิดมาเราไม่ได้เอามาด้วยแม้เมื่อเราตายไปเราก็เอามันไปด้วยไม่ได้จำต้องทิ้งไว้ให้คนอื่นใช้สอยแม้เมื่อคนอื่นนั้นตายเขาก็เอาไปด้วยไม่ได้ต้องทิ้งไว้ให้คนอื่นอีกถ้าคนอื่นตายหมดของเหล่านั้นก็ทิ้งไว้ในโลกนี้เพราะมันเป็นสมบัติของโลกเราเกิดมาเราก็ยืมโลกใช้ชั่วคราวเมื่อเราไม่จำเป็นจะใช้ก็ส่งคืนแก่โลกเท่านั้นเองฉะนั้นจะมามัวห่วงใยอะไรกับของคนอื่นการที่ท่านเอาชนะสิ่งยั่วยวนต่างๆได้ไม่ตกอยู่ในอำนาจของสิ่งยั่วยวนต่างๆอันยั่วให้กำหนัดขัดเคืองรุ่มหลงและมัวเมานั่นเรียกว่าท่านเป็นผู้ชนะตนเองการชนะตนเองนี้เป็นสิ่งที่ชนะได้ยากชนะคนอื่นง่ายกว่าคนที่ชนะตัวเองจึงมีน้อยแต่ใครสามารถเอาชนะได้อย่างเด็ดขาดโดยไม่กลับแพ้อีกเราเรียกว่าเป็นยอดนักรบในสงครามชีวิตซึ่งยืดเยื้อยืนนานที่สุดกว่าสงครามใดๆถ้าบุคคลสามารถได้สิ่งที่ตนประสงค์ด้วยกิจง่ายๆเพียงแต่บูชาเพลิงถวายเทพเจ้าแล้วในโลกนี้ใครเล่าจะเป็นผู้ยากจนแร้นแค้นใครเล่าจะพลาดจากสิ่งที่ตนประสงค์ท่านอาจพิสูจน์ด้วยตัวของท่านเองไว้ว่าหากใครสักคนหนึ่งกระโจนลงไปในกลองเพลิงเพื่อนำเอาตัวเองเป็นเครื่องบูชาเทพเจ้าคนนั้นก็ต้องตายเปล่าเทพเจ้าจะช่วยอะไรไม่ได้เลยเมื่อเป็นเช่นนี้อะไรเล่าจะช่วยให้เราบรรลุถึงจุดประสงค์ได้นอกจากตัวของเราเองตนเองนั่นแหละ
เป็นที่พึ่งของตน เมื่อปรารถนาสิ่งใดก็จงเอาตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งพยายามบากบั่นไปในทางที่ชอบเพื่อให้บรรลุผลที่ต้องการนั้นๆอันหนึ่งความสุขที่เกิดจากโลกียารมณ์รัชนียารมณ์นั้นล้วนมีทุกข์เป็นพื้นฐานเสียก่อนแล้วจึงได้สุขความจริงก็คือความทุกข์ที่ลดลงเพราะบำบัดถูกวิธีเท่านั้นเองและมีความทุกข์ติดตามมาอีกอย่างกระชั้นชิดบำบัดได้คราวหนึ่งก็สมมุติเรียกว่าสุขคราวหนึ่งลาภผลซึ่งคนแสวงหากันหนักหนาด้วยความยากลำบากนานาประการต้องเอาชีวิตเข้าเสี่ยงก็มีนั้นเมื่อได้มาแล้วหาใช่จะอำนวยความสุขให้ฝ่ายเดียวไม่มันมีความทุกข์ความกังวลใจแอบแฝงมาด้วยต้องเฝ้าต้องระวังจนไม่เป็นอันนอนให้เป็นสุขก็มีต้องเสียชีวิตในการป้องกันทรัพย์สินก็มียศแล้วต้องมีความเป็นอยู่เติบกว่าคนสามัญต้องหาทรัพย์มากขึ้นมักจะหาไม่พอใช้ต้องมีภาระมากเวลาไม่เป็นของตนเป็นที่เกาะอาศัยของผู้อื่นจนนุงนางต้องพลอยทุกข์กับคนนั้นคนนี้บางคนพอมียศเข้าก็ลืมตัวไม่เป็นอยู่อย่างเคยเป็นเหตุให้เสียมิตรเสียเพื่อนเสียญาติพี่น้องเพราะไปหลงติดยศอันเป็นเปลือกของคนจนแสงสว่างแห่งธรรมไม่อาจจะส่องถึงใจได้ดูก่อนเพื่อนนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายอันว่าบุคคลผู้เดินอยู่ในที่มืดใครมีแสงสว่างในมือเท่าใดก็เห็นความจริงที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้าได้เท่านั้นคนมีแสงสว่างน้อยก็เห็นได้น้อยและเห็นได้เฉพาะวัตถุหยาบผู้มีแสงสว่างมากก็เห็นได้กว้างไกลและแม้วัตถุละเอียดก็พอมองเห็นได้ฉันใดในโลกสันนิวาตอันมืดมิดด้วยโมหะนี้ก็ฉันนั้นผู้ใดมีแสงสว่างคือปัญญาน้อยก็ได้เห็นความจริงของชีวิตน้อยผู้มีปัญญามากลึกซึ้งกว้างขวางก็ได้เห็นความจริงของชีวิตมากเป็นเหตุให้ฉลาดในวิถีชีวิตรู้ว่าอะไรเป็นเหตุแห่งสุขอะไรเป็นเหตุแห่งทุกข์แล้วเว้นเหตุแห่งทุกข์เสียประกอบพอกพูนเหตุแห่งสุขพร้อมทั้งมีอุบายอันฉลาดในการหลีกเหตุแห่งทุกข์ประกอบเหตุแห่งสุขเหมือนคนมีจักษุดีเว้นทางอันขรุขระอันเต็มไปด้วยอันตรายดำเนินไปในทางที่ปลอดภัยฉะนั้นแต่น่าเสียดายที่กว่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรคนก็มักจะย่างเข้าสู่วัยชราจนทำอะไรไม่ค่อยทันเสียแล้วได้แต่นั่งนอนทอดถอนใจว่ารู้อย่างนี้คงจะทำอะไรได้ดีกว่านี้บุคคลในโลกนี้อยู่ร่วมกันย่อมต้องพึ่งพาอาศัยกันเอื้อเฟื้อช่วยเหลือกันคนยากจนช่วยเหลือคนมั่งมีด้วยกำลังกายคนมั่งมีอนุเคราะห์เกื้อกูลคนยากจนด้วยกำลังทรัพย์คนยากจนให้กำลังใจแก่คนมั่งมีด้วยการทำงานที่ดีคนมั่งมีถนอมน้ำใจคนยากจนด้วยปิยวาจาทั้งสองฝ่ายต่างอาศัยกันและกันด้วยการบำเหน็จประโยชน์ให้แก่กันไม่เอาเปรียบกันและวางตนเหมาะสมแก่ฐานะของตนดูก่อนท่านผู้เจริญมนุษย์ในโลกนี้ควรศึกษาให้เข้าใจควรลองปฏิบัติแสวงหาความสุขอย่างไม่อิงอาศัยอามิสเป็นพื้นฐานของจิตใจไว้บ้างเพื่อจะได้ถอนตน
ออกมาได้โดยง่าย เมื่อความสุขชนิดที่ต้องอาศัยอิงอามิสกลายเป็นพิษขึ้นมาเพราะความประมาทพลาดพลั้งหรือเพราะเสวยสุขนั้นมากเกินไปอีกประการหนึ่งผู้มีทรัพย์มียศมีเกียรติหลงอยู่ในทรัพย์ยศและเกียรตินั้นสำคัญมั่นหมายว่าโลกียสุขนี้เท่านั้นคือสุขแท้เป็นสุขที่ตนพึงแสวงหาแม้ยังไม่ได้ก็ดิ้นรนแสวงหาอย่างเอาตัวตนมีชีวิตจิตใจเข้าไปแลกเมื่อได้แล้วก็เพลิดเพลินอยู่ชั่วเวลาหนึ่งใจก็ร่านหาความสุขอย่างใหม่ต่อไปแต่ล้วนเป็นความสุขที่ต้องอาศัยผู้อื่นสิ่งอื่นจึงเหมือนสุขของขอทานมีการแสวงหามากมีปัญหามากส่วนความสุขของพระอริยเจ้าไม่ต้องมีการแสวงหามากและไม่มีปัญหาจึงเป็นความสุขที่ปราณีตกว่าสงบเยือกเย็นและเป็นไทยไม่ต้องตกเป็นทาสของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเสียก่อนแล้วจึงจะสุขเป็นความสุขที่เกิดจากตนเองเป็นอิสระอยู่เหนือการครอบงำของกิเลสพ้นเงื้อมือแห่งมาร ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้บุญศีลบุญทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระสยามเทวาธิราชพระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นขอได้โปรดมาอภิบาลปกปักรักษาพระสงฆ์พระเจ้าพระเนนเถนน้อยและท่านผู้รับฟังรายการทุกคนทุกท่านเพื่อปากันมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกตนทุกองค์ทุกผู้ทุกคนตลอดกาลนานมาแถมแล้วเนอเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาเยี่ยมมาใจท่านสาธุชนคนดีตั้งหลายถึงบ้านถึงจองเพื่อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดามาฮือพ่อแม่พี่น้องตั้งหลายฟังก่อนที่จะได้ฟังนี้ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนผู้ที่ไปแสวงหาสัจธรรม4 อสงไขยปลายแสนมหากัปและ10 ชาติปางสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตละตาลเข้าของทรัพย์สมบัติสละบัลลังก์ไปบวชเป็นพระฤาษีตาลเมียตาลลูกบำเพ็ญขนาดหนักจนได้ตรัสรู้เฮาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนเนออาลังหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิกราบหันทัพไมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสาธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิเจปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาละนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามกาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมังมาแล้วเนิ่นมาแถมแล้วบ่มีการปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันติดตั้งวันติดถึงวันเสาร์ตั้งแต่วันเสาร์ถึงวันศุกร์มาแถมแล้วอะไรมาเสียงก้องเสียงก้องเสียงมองต่ำเข้าเสียงสุเจ้าเทศนาธรรมมาถึงบ้านมาถึงเฮือนมาถึงในเฮือนมาถึงในสุดมาถึงห้ององครัวทำอาหารมาถึงห้องน้ำมาถึงแพะถึงป่ามาถึงในรถในลาพี่น้องทั้งหลายมาถึงที่ถึงทางแล้วกาเลนะธัมมสวนังเอตัมมังคารมุตตมังแปลว่าการฟังธรรมตามการตามเวลาเป็นมงคลอันประเสริฐเวลานี้เป็นเวลาที่เป็นมงคลอย่างยิ่งแล้วมาถึงมาตึงท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านมาเพื่อจะให้ท่านทั้งหลายได้ฟื้นฟูบุญบารมีของตัวเองเพื่อบ่ให้ท่านได้ทุกข์ใจบ่ให้ได้เครียดบ่ให้ได้โศกเศร้าเหงาหมองแสวงหาความสุขเพิ่มเติมขึ้นใส่ตัวนักๆโดยวิธีเอาธรรมะมาแก้มาไขคือเป็นแบบเศรษฐกิจเพียงพอที่เฮาตุกถึงวันนั้นเพราะเหตุว่าเฮามุ่งแสวงผลประโยชน์เพื่อได้เหมือนใจนักเกินไปเมื่อมันคาดหวังเฮาก็เลยตกใจทำแบบที่พระพุทธเจ้าทำมาบ่ผิดแล้วมัชฌิมาปฏิปทาคือเดินตามสายกลางจะไปเครียดนักจะไปฮึกเหิมนักอยู่ตามสายกลางดีนักลำไปก็ทำให้คนอื่นจังบดีล้ำไปก็ทำให้สังคมเดือดร้อนดีมอกก็ให้พอดีตามสายกลางแล้วเขาจะบรรทุกใจเขาจะบรเครียดตามที่เขาได้ศึกษาพุทธประวัติมาว่า
ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้มีมารส่งธิดามารมาผจญคือส่งความตัณหาราคะความเครียดมาก่อนทำให้พระพุทธเจ้าบ่ได้ตรัสรู้เรียกว่านางตัณหานางราคานางอรดีมายั่วยวนกวนจิตกวนใจพระพุทธเจ้าเมื่อธิดามารมากวนใจบาชนะบาสามารถหมู่มารก็มาผจญแถมที่เฮาหันในหูเปิ้นวาดขายกันทั่วไปมีจ้างมีเสือมีสิงมีนาคมีคุดมีงูแล้วเกี่ยวก่อนมาแย่งชิงเอาบัลลังก์คือแต้นแก้วพระพุทธเจ้าก็สามารถที่จะไปเชื่อกรรมเขาได้มานึกถึงความดีที่ทำมาในอดีตชาติ10 ชาติด้วยกันเป็นผลสำเร็จหมดพญามารก็กระจัดกระจายที่เอาเครียดกันถึงวันทุกถึงวันเพราะเหตุว่าเฮาบ่ได้นำเอาความดีของเฮาที่สร้างมาชนะกับมันเฮาก็เลยตุกนักตุกกับลูกบ่ฟังคำพ่อกับแม่ตุกเป็นหนี้เป็นสินเปิ้นตุกเพราะเหตุว่าผัวกินเหล้ามาทะละทลายเมียถึงบ้านจนหอบผ้าหอบครัวหนีตุกเพราะว่าคนในบ้านในจองบ่ถูกบ่ลงกันเก็บมาตุกแล้วเฮาก็ทำให้เฮาตุกต่อไปแถมวิธีจะให้ชนะหมู่นี้นั่นก็คือเอาน้ำธรรมคำสอนมาชนะว่าชีวิตของเฮานั้นบ่ใช่จะราบรื่นต่อไปผลสำเร็จเกิดขึ้นกับเฮาทุกอย่างแล้วที่เป็นมาอย่างนี้กว่าที่เฮาตุกปัจจุบันนี้เป็นครั้งเป็นคราวผลสำเร็จมันเกิดขึ้นจะไปนึกถึงว่ากรรมมันยังวิบากยังตั้งแต่เกิดมาบ่มีความสุขสักเทื่อเชี่ยวที่เฮาเกี่ยวถึงวันนี้กินข้าวลึงเข้าไปได้สบายก็ผลสำเร็จของเฮามีเกี่ยวดีตาสองข้างหันมับอันนี้เป็นผลสำเร็จของเฮาละหูได้ยินแข้งขากายอวัยวะต่างๆก็สมประกอบกุอย่างเขาจะต้องหาวิธีการที่มันบ่สำเร็จเพราะเหตุว่าเฮาหันเปิ้นสำเร็จและตัวบ่สำเร็จก็มาน้อยใจเก็บมาตุกแล้วไปมองความสุขคนอื่นนักลงไปเฮายังบ่อย่างเปิ้นซึ่งเฮาก็รู้อยู่ว่าฐานะของเฮาเป็นจะได้อย่างบ่ผางมันส้มเฮาจะมันหวานอย่างบ่ผางหวานนั้นเป็นบ่ได้เพราะเชื้อชาติมันเป็นบ่ได้จะไปอาจเอื้อมเอาเดือนเอาดาวไปอยู่เป็นตามสภาวะแล้วเฮาจะหายเครียดผลไม้กูอย่างมันเชื้อไผ่เชื้อมันเชื้อส้มมันก็ส้มเชื้อหวานก็หวานอันใดที่มันขมจะมันหวานมันส้มก็เป็นไปบ่ได้ต้องคำนึงเชื้ออี้แล้วเฮาจะหายโคตรหายเครียดพี่น้องทั้งหลายทุกวันถ้าตู้ลุงสบายจะได้ออกมาปะมาพบโดยเอาธรรมะมาฝากฝังพี่น้องทั้งหลายผลงานที่เราทำมามันประสบผลสำเร็จแล้วของเราคิดอย่างนี้แล้วเราจะได้สบายที่เราบ่สบายเมื่อเฒ่าเมื่อแก่นั้นเพราะเป็นมูลเหตุวันนี้จะได้นำเอาธรรมะมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายเหมือนเคยเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้นำไปคิดว่ามันเป็นความจริงจะนี้เหตุที่ทำให้เกิดเดือดร้อนในอนาคตมันเป็นไปอย่างนี้ที่เฮาเป็นไปอย่างนี้พอเฒ่าพอแก่ก็เพราะเป็นอย่างนี้มันจึงเป็นเหตุให้เฮาเดือดร้อนเมื่อเฒ่าเมื่อแก่เพราะฉะนั้นเมื่อเรื่องมันล้ำไปแล้วก็ล้ำไปแล้วเอาทำไมสำหรับคนที่ยังมีหวังในชีวิตอยู่ชีวิตจะได้สำเร็จที่มันบ่สำเร็จในชีวิตของเฮายามเฒ่ายามแก่นี้เพราะเหตุหนึ่งไม่แสวงหาทรัพย์สมบัติเมื่อยามหนุ่มอันนี้เป็นข้อแรกแล้วเนี่ยเป็นเหตุให้เอาแบบประสบผลสำเร็จในเบื้องปลายชีวิตแล้วต่อไปแถมคนที่ยังหนุ่มยังจำถ้าอยากประสบผลสำเร็จก็ต้องมีข้อที่หนึ่งนี้เมื่อเขายังหนุ่มยังจำเลือดร้อนอยู่ยังมีมันสมองอยู่มีความคิดอยู่มีกำลังที่จะปุ้งแหงแต่งเข้าอยู่ทำเมื่อเขายังหนุ่มยังจำแสวงหาทรัพย์สมบัติจะไปอยู่กินเลยเหินเปิ้นคอไปเลยอย่าไปเอาธรรมที่
มันบดีเข้ามาสู่จิตสู่ใจมุ่งเพื่อผลสำเร็จในอนาคตนั้นก็คือมั่นเนี่ยการอันนี้ตุลุงได้อธิบายให้ฟังแล้วเมื่อตะวาจบไป1 ข้อแล้วข้อที่ 2วันนี้จำไว้เนอะไม่ศึกษาศิลปะวิทยาเมื่อยามเด็กอันนี้เป็นข้อที่ 2คือการทำงานข้อที่ 1นั้นทำด้วยร่างกายเมื่อกายยังมีกำลังธาตุสี่ดินน้ำไฟลมสูงดินน้ำไฟลมสมบูรณ์หมดขันธ์ทั้ง5รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณครบบริบูรณ์หมดบ่หลงบ่ลืมต้องหาทรัพย์เมื่อยามหนุ่มยามกำ2ไม่ศึกษาศิลปะวิทยาเมื่อยามเด็กอันนี้หมายความว่าทำงานด้วยมันสมองเอาครบบริบูรณ์อยู่บ่เสื่อมบ่ทรามต้องแสวงหาวิชาความรู้เอามาใส่ตัวนักเป็นข้อที่ 2บ่าว่าวิชานั้นเป็นวิชาอย่างที่เฮาชอบเฮาหุมการศึกษานี่บ่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในโรงเรียนศึกษากับครูบาอาจารย์การศึกษานี่ต้องศึกษาด้วยตนเองพอคอยด้วยตนเองคนที่เจริญรุ่งเรืองนั้นเพราะเพิ่นพ่อตัวศึกษาเล่าเรียนตัวเหมือนกับว่าเฮาไปอยู่ที่ไหนไปเป็นลูกจ้างคนมั่งมีสีสุขเพราะอันยังเพิ่นถึงร่ำรวยเฮาไปปอพฤติกรรมของเพิ่นการอยู่วัดก็อย่างเดียวกันเฮาพอปฏิปทาของเจ้าอาวาสของเจ้าคณะตำบลของเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดศึกษาจริยธรรมศึกษาอุปนิสัยเปิ้นที่เปิ้นเจริญรุ่งเรืองมาเพราะว่าเป็นจริยธรรมเป็นเชื้อใดหันเปิ้นเจริญรุ่งเรืองมาอันนี้หมายความว่าในทางที่ดีนะก็พยายามปฏิบัติอย่างนั้นท่านผู้ฟังทั้งหลายบอกว่าจะเป็นตู้เจ้าพระนายพ่อใจไม่ยิงข้าราชการบ้านเมืองพ่อค้าพาณิชย์พระสงฆ์พระเจ้าบางรูปอยู่กับครูบาอาจารย์ที่มีคนฮักคนหุมคนชอบได้ศึกษาปฏิปทาของครูบาอาจารย์ได้ทอดวิชาความรู้ไว้ปฏิบัติตามนักนั้นพอครูบาอาจารย์หมดชีวิตไปลูกศิษย์ลูกหาก็สามารถปฏิบัติตามนั้นได้มีรายหนึ่งครูบาอาจารย์เจ้าวาดเป็นหมอยามหมาวะแล้วก็มีทุเจ้าอยู่อุปถากโดยตนหนึ่งพยายามไปรับใช้เวลาเปิ้นมาวะพบมาหาเปิ้นครูบาตู้หลวงเปิ้นจะสั่งไปเอาอันนั้นมาเอานี่มาเนี่ยอย่างป้องกระถามันว่าจะใดก็พยายามทำปฏิบัตินั้นพอครูบาอาจารย์เจ้าวาดมรณภาพไปตู้เจ้าที่อยู่แทนนั้นก็ปฏิบัติตามปฏิปทานั้นเกิดเป็นตู้เจ้าที่ยาหมาวอขึ้นมาเป็นคนที่2เกิดขึ้นนี้เป็นตัวอย่างว่าต้องไปศึกษาเล่าเรียนในโรงเรียนศึกษาตามธรรมชาติการศึกษานอกโรงเรียนต้องพอต้องคอยเปิ้นพ่อแม่มีลูก5 6 7คนสามารถเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเข้าศึกษาเล่าเรียนเป็นนายร้อยนายพลนายพันเป็นครูบาอาจารย์เป็นพ่อกาแม่กาไปได้เพราะพ่อแม่ทำเช่นใดลูกก็ศึกษาแบบนั้นบางทีจบปริญญามาแล้วบ่ได้เอาวิชาจากปริญญานั้นมาใช้เอาวิชาที่พ่อแม่ทำมานั้นปรับปรุงให้มันดีขึ้นอันนี้เรียกว่าการศึกษาเมื่อเฮาเฒ่าเฮาแก่เฮามีลูกมีผัวมีลูกมีเมียแล้วเฮาก็ต้องศึกษาปฏิปทาของเพิ่นดีอย่างใดใจอย่างใดมีหลายคนแล้วเคยเป็นลูกจ้างพ่อเลี้ยงเมื่อล้นปูนป่ายมาเป็นพ่อเลี้ยงก็มีพอได้ศึกษาปฏิปทาของเพิ่นทำได้ดีได้ดีหมู่นี้จึงขอฝากไว้กับพระสงฆ์พระเจ้าภิกษุสามเณรลูกเต้าหลานเหลนผู้คนเพื่อมันเรียนสมองเฮานี่มันจดมันจำได้ดังที่พี่น้องทั้งหลายละอ่อนทายเกมทศกัณฐ์ได้97 หน้าละยังแถม3 หน้าจะเต็ม200เขาเหล่านั้น
ละอ่อน5 ขวบหาเงินให้แม่ให้พ่อได้ถึง1,000,000 บาทละแล้วจะได้ต่อไปแถมจะได้บ้านทำหลังหนึ่งที่ดินแถมจะได้ไปเอี่ยวจากต่างประเทศโดยแถมเพราะว่าศึกษาเล่าเรียนความรู้ต่างๆเกิดขึ้นมาจะไปคิดว่าความรู้น้อยเดียวต่ำกว่าเปิ้นยอดกว่าเปิ้นนิทานในธรรมบทบอกไว้ว่ามีบุรุษเปรี้ยคนหนึ่งคนเปรี้ยนี่ก็คือคนง่อยคนแขนขาพิการบ่มีความรู้อะไรหยังบ่ได้ไปศึกษาเล่าเรียนพ่อแม่ก็จนวันหนึ่งก็ไปอยู่กับละอ่อนเลี้ยงควายได้กินข้าวกับละอ่อนเลี้ยงควายไปวันและบุรุษเปรี้ยคนนี้มีวิชาอยู่อย่างเดียวคือดิดที่ควายที่เปอเนี่ยขึ้นไปบนต้นไม้เป็นหูกต่างๆจะเอาหูกงัวหูกควายดีดขึ้นไปติดใบไม้จะเป็นหูกงัวหูกควายมีวิชาเดียวอยู่กับหมู่เลี้ยงควายเปิ้นเตห่อเข้าก็ได้กินด้วยเปิ้นหมู่เลี้ยงควายก็บอกว่าขอวาดหูกหมาให้กำว่าก็เป็นดีดขึ้นไปเป็นหูกหมาที่ใบไม้ข้างบนดีดขึ้นไปก็เป็นหูกหมูหูกแมวอยู่หั่นวันหนึ่งนั่งอยู่ที่ใต้ต้นไม้กำลังดีดที่เปอะขึ้นต้นไม้ปรากฏว่าพญาเจ้าเมืองมาเปิ้นแห่แหนแต่นแต่กันมาหมู่ละอ่อนเลี้ยงควายก็ปากันหนีเหลือพวกบุรุษเปรี้ยคนเดียวคนเป็นขี้เปรี้ยนะไปบัดตานเปิ้นล้นบัดตานเปิ้นก็นั่งอยู่ต้นไม้หั่นพระราชาพักอยู่ต้นไม้น่ะแงนขึ้นทางบนหั่นเป็นลูกไก่ลูกหมูลูกเป็ดลูกหมาลูกงัวลูกควายพระราชาก็เปิงใจถามว่าใครเป็นคนมาทำนี่หมู่อามาตย์ก็บอกว่าถ้าจะบุรุษคนนี้ก็เปี้ยคนนี้ก็พระราชาก็บอกว่าหนูเธอจงทำลูกกระต่ายให้ฉันดูสิพระราชาบังการบุรุษเปี้ยก็ได้พยาค่าดีดขี้เปอะขึ้นไปเป็นลูกกระต่ายพระราชาเปิงใจบอกว่าเขามีคนหนึ่งเป็นอามาตย์ของเขาปากนักเอายังบัดตานได้มันไปก่อนนะคนปากนักบัดดักฟังไผ่เสื้อเขาจะเอาคือบุรุษเปียเนี่ยดีดที่แปะเข้าใส่ปากมันและจะฮับได้ก่อนจะเอาไปเข้าในวังเวลามันออกมาคำใดก่อนดีดเข้าใส่ปากมันบุรุษเปียก็ฮับกรรมของพระราชาแต่วันหนึ่งพระราชาก็นัดเข้าไปคือมันอยู่ในผ้ากั้งผ้าม่านเจาะงูไว้หูหนึ่งเพื่อจะได้ดีดที่แปะเข้าปากอมาตย์ผู้นี้วันหนึ่งอมาตย์ทั้งหลายเปิ้นขึ้นไปกราบทูลพญาเจ้าเมืองพญาเจ้าเมืองถามกำใดบุรุษถามกำใดอมาตย์คนนั้นก็น้ำบ่ไหลไฟบ่ดับออกมามันนั่งอยู่ตรงที่เจาะงูผ้ากั้งไว้พอมันมากำใดบุรุษเปี้ยก็ดิดที่แปะเขาใส่จับปากมันพอดีเลียปากเลียคอแล้วก็ลืนไปกินไปนักแกก้ากินที่แปะเข้าไปตำเดียวก็หน้ามืดตาลายห้ากลงโลเป็นที่แปะประตูประเตียงก็เลยถามว่าอามาตย์เป็นอะไรไม่รู้พระเจ้าค่ะมันทราบเหมือนกับที่แปะนี่พระราชาก็บอกว่าเจ้าเนี่ยกินที่แปะไปกึ่งเปียดละเลยก็บอกความจริงให้ฟังตั้งแต่หั่นเป็นต้นมาอามาตย์คนนั้นก็บอกปากนักซ้ำละเพราะท่านปากนักทำไปจึงได้กินที่แปะตั้งแต่หั่นมาอามาตย์คนนั้นก็บอกปากนักวันนี้ตุลงนำมาเสนอได้2 อย่างที่1วิชาเดียวต่ออันพญาเจ้าเมืองบ้านหอเยือนเฮือนกับบุรุษเปี้ยคนนั้นแล้วงัวควายตัวแถมเพราะเป็นรางวัลที่ดีที่แปะเข้าไปใส่ปากอามาตย์อันนี้เป็นอันหนึ่งที่มีวิชาความรู้อย่างเดียวสามารถเอาตัวเอาตนขึ้นได้2สำหรับคนที่ปากนักบ่รู้สึกตัวตุลุงอยู่ในโรงพยาบาลไปเยี่ยมกับหลวงพ่อองค์หนึ่งเป็นที่เคารพนับถือเฮาถามหลวงพ่อคนที่เฝ้าหันแตนมด
บ่ฮื้อเปิ้นหลวงพ่อได้อู้สกรรมเฮาถามไปกำใดหลวงพ่อก็จะห้าปากมันก็ปากแตนเปิ้นเนี่ยหมดหูพ่องบ่หูพ่องแตนเปิ้นเนี่ยประตกประเสียงกินยาอย่างใดเป็นจะได้หมอมาหากี่เตื้อมันอู้แตนหลวงพ่อไปหมดคนเนี้ยถ้ามีอย่างสมัยก่อนมีบุรุษเปี้ยในถ้าอย่าโดนขี้แปะละเขาต้องฟังเหี่ยก่อนไปฟังล่วงล้ำเปิ้นเตื้อเปิ้นถามผัวพุ่นเมียตอบลุบสอนตัวเนอะประเดี๋ยวนี้นะคือพิจารณาเหี่ยก่อนเปิ้นถามลูกเปิ้นพ่อมันตอบแม่มันตอบแทนลูกเปิ้นใครอู้กับกันก็เปิดโอกาสให้เปิ้นพ้องอย่าไปอู้แทนอย่าประตกประเสียงเนอะจำไว้เนอะมีกูบ้านกูจองอ่ะมีกูหอกกูเฮือนเพื่อเปิ้นถามพ่อหลวงพุ่นว่าประชาชนมีเท่าใดมีกี่หมู่บ้านแม่หลวงแอกกระแตกตอบไปอย่าประตกประเสียงอันเนี้ยมันล้ำกันดีบดีจะโดนขี้แปะสักวันเปิ้นถามกำนั้นแม่กำนั้นปากไปอย่าก่อนบ่ได้ถามตัวเก่าเปิ้นถามครูบาอาจารย์ลูกศิษย์นั่งเฝ้าอู้ไปลุบมันมีอยู่สองอย่างวันนี้นำมาเสนอข้อที่หนึ่งวิชาความรู้วิชาเดียวสามารถแปลตัวไปเนื้อแปลตัวได้สองคนที่ปากนักคือพยายามระงับปากเสียพ้องเพื่อนถามนายอำเภอปลัดตอบแทนมันไม่ใช่เรื่องความประสงค์เพื่อนจะเอาอันใดอันหนึ่งเถอะสมมติว่าเอาจะเอาบอกแข้งมันขมบางฮื้อเพื่อนสกรรมไปเอาฟ้าทลายโจรไปฮื้อเพื่อนเนี่ยเพื่อนจะต้องการบอกแข้งขมฟ้าทลายโจรก็ขมอย่างเดียวกันนะแต่มันบ่เหมือนกันอันเนี้ยที่ตุลุงนำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายบางทีเพื่อนมีความประสงค์จะอู้กับคนหนึ่งมันสบายใจเพราะบ่ได้ปะบ่ได้ปบกันมาเมินแล้วได้อู้กันพ้องเพื่อนถามแม่ลูกตอบเหียถามพ่อลูกตอบเหียถามพ่อผัวแม่ผัวลูกยิงลูกสะใภ้ไปตอบแทนเหียถ้าคนใดได้ฟังตุลุงวันนี้ก็ขอฮื้อตั้นทั้งหลายย่างไว้เหียก่อนวิชาความรู้แสวงหาไปเถอะอย่างเดียวเท่านั้นสามารถมีชื่อมีเสียงได้ขอฮื้อเอากันแต่อนาคตต้องเจริญรุ่งเรืองสดใสแน่นอนตุลุงบ่อยากอู้เรื่องส่วนตัวสักน้อยจำเป็นต้องอู้ในสมัยโบราณเพิ่นมีธรรมมหาชาติ13กันตั้งแต่กกรถึงนกรกันตุลุงเลือกเทศตุจกกันเดียวปรับปรุงให้มันดีมันงามขึ้นเพื่อตามกาลสมัยก็ปรากฏว่าคำว่าจุจกนี้ก็เป็นที่หูกันทั่วไปแล้วเป็นตุลุงทองแม่ลิมวิชาเดียวนะก็ตุจกนั่นแหละจนมหาวิทยาลัยเปิ้นหันว่าทำตุจกกันเดียวเนี่ยมันสามารถประยุกต์เป็นธรรมะได้เปิ้นก็เลยสนองความต้องการเป็นผลสำเร็จในอนาคตเมื่อเฒ่าเมื่อแก่ได้รับปริญญาโทโดยเปิ้นหมู่นี้เป็นต้นของศึกษาเล่าเรียนเถอะอนาคตจะสดใสแน่นอนผู้ที่จะเดือดร้อนเมื่อรุนนะผู้ที่บ่ศึกษาเล่าเรียนอันอย่างสักอย่างติ้วปุ่นก็ติ้วเมื่ออายุ10 ปีจนพอ50 ปีก็ติ้วปุ่นตะฮอดบ่เดียวบ่เป็นศาลาโดยเปิ้นสักเตื้อวัดอันวัดนี้กี่ตารางเมตรกี่ตารางวาจะเสียงปุ่นเท่าใดเสียงแห่เสียงหินเท่าใดบ่ได้ศึกษาโดยเปิ้นอยู่กินอย่างคนโบราณเพิ่นว่ากบเท่าเฝ้าเกาดอกบัวเฝ้าอยู่ที่เกาดอกบัวนะ4 เดือน5 เดือนก็เฝ้าอยู่นั่นน่ะดอกบัวมีเกสรดอกไม้หอมหมู่แม่เพิ่งหมู่แมงปู้เอาไปเหี่ยหมดเอาเกสรดอกไม้ไปทำรังพ่องเอาไปทำน้ำหัวพ่องน้ำหัวเพิ่งนี่หวานกบเท่าเฝ้าอยู่หั่นตลอดเวลาบ่ได้อย่างสักอย่างเพราะว่าอนาคตจะได้บ่สดใสจะเจริญรุ่งเรืองเพราะว่าบ่ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมคำสั่งสอนที่ตู้เจ้าพระนายเปิ้นสอนถึงวันนี้จากสถานีวิทยุต่างๆโดยเฉพาะสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ภายใต้การนำของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณเทพปรสิทธาจารย์วัดพระธาตุดอยสุเทพออกตลอดคืนตลอดวันเลยเป็นธรรมะคำสั่งสอนบ่ฟังสักคำบ่ศึกษาสักคำแล้วก็ไปทำผิดทำพลาด
ในที่สุดมาก็รับเพราะรับกรรมอนาคตก็บ่สดใสพี่น้องทั้งหลายตุลุงนำมาเสนอ2ข้อแล้วเนอะคนที่อนาคตบ่สดใสจะเดือดร้อนเมื่อรุ่นนี้นะ1เป็นคนบ่แสวงหาทรัพย์สมบัติเมื่อยามหนุ่มยามกำอยู่กินไปเป็นวันเหินเลินเล่อขึ้นล่อง2บ่ศึกษาเล่าเรียนศิลปะวิทยาอย่างแปลงข้าวต้มกล้วยแปลงขนมจ๊อกต้องไปพอกไปกอยเปิ้นจะไปว่าบ่ปอกทำไปเตอะย่างบ่เหลือก็ถึงปอกกินพอใจขอฝากไว้อันนี้เป็นธรรมในทางพระพุทธศาสนาการทำงานนี้ใจร่างกายการศึกษาเราเรียนนี้ใจมันสมองไปพอกอยคนปลูกลำไยตึงหดน้ำตึงใส่ปุ๋ยขายกิโลได้8 บาท9 บาทคนขายคนไปซื้อเอามาขายได้กำไรขายได้กิโล14-15 บาทลองคิดใจพอลองเฮาเนี่ยตึงปีได้9 บาทเขาเอาเฮามาขายกำเดียวได้ไป6 บาท7 บาทแล้วเมื่อถึง5 วันได้กำไรกิโล6 บาท10 กิโลก็60 100 กิโลก็600ปันกิโลก็6 ปันเฮาได้9 ปันอย่างเก่าซึ่งปีใจใส่ดูแลมันแถมคนที่ทำงานมันสมองเนี่ยเป็นคนที่ร่ำรวยค้าขายเกาะลายล่องต้องบ้านเตียวเมืองก็มีกำไรอันนี้ก็ขอให้ปาการศึกษาเราเรียนพระธรรมมือในพระธรรมคำสั่งสอนกว่าที่จะมาถึงเฮานี่ไปแจ้งง่ายๆทีแรกพระพุทธเจ้าจะบัดเทศเธอไปฟังแล้วพญาพรหมชื่อเท้าสหัมบดีพรหมมานิมนต์พระพุทธเจ้าจึงเทศมาถึงหูเฮาแล้วเฮาบ่ฟังแล้วอนาคตมันจะสดใสเจริญรุ่งเรืองเท่าใดปฏิบัติธรรมไปเถอะก็ออกไม่ออกที่เสนอมาเงือตุลุงฟังเนี่ยขออนุโมทนาสาธุตัวที่ท่านทั้งหลายสนใจในธรรมะคนอยู่ในศีลกินในธรรมเนี่ยเป็นคนที่มีความสุขกายสุขใจมีลูกน้องดีลูกน้องมีปฏิปทาเอาที่ครูบาอาจารย์ไปใจเจริญรุ่งเรืองขึ้นเขาจะสังเกตว่าบางตนบางองค์เนี่ยพอเท่าพอแก่คำว่า70-80บ่มีลูกศิษย์ลูกหาที่จะมาช่วยมาเหลือในยามเฒ่ายามแก่ซักผ้าก็ซักคนเดียวบิณฑบาตก็บินกินคนเดียวบ่มีลูกศิษย์ลูกหาช่วยเหลือเพราะว่าเมื่อยามหนุ่มยามกำบ่ศึกษาเล่าเรียนไอ้อย่างไว้มาเคร่งคัดอยู่ในศีลในธรรมลูกศิษย์ลูกหาใหญ่ขึ้นมาหนีหมดไปสร้างความเจริญที่อื่นบ่ได้เอาปฏิปทาของครูบาอาจารย์ไว้เพราะฉะนั้นก็ออกแม่ออกตุลุงนำมาเสนอให้ฟังลองพิจารณาไปเถอะมันจะถูกเท่าใดผิดเท่าใดก็แก้ไขเอากันคนเดียวไผคนเดียวมัน ของนี้กว่าที่เราจะได้ฟังนั้นมันเป็นของยากเอามาให้ฟังขำบ้านขำในเฮือนขำบนเฮือนขำในที่นอนในที่สุดขำห้องน้ำห้องส้วมไปแพะไปปากกับวิทยุไปตอยมาแถวนี้อะไรกันยังบอกฟังเตื้อกับบ่งูจะว่าจะได้ละบ่งูจะห้องเพลงจะได้กันฟังแล้วโอ้ปัดปอนนะเด้อสปีติโยวิวัตจันตุสัพพะโลโกวินัสตุมาเตภวะตวนตะลาโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปัจจายิโนยัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ากคนแค้นเต็มทีอนาคตของลูกริบหรี่ความหวังที่มีมืดมนพ่อดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจ๋าฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่เสียจนชอกช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อ